คือผมแค่งงว่าจากละอองฟองไปกระโดดเข้าไปสู่การเป็นครูใหญ่กับมิวสิกไดของ BNK ได้ไงพี่จริงตอนแรกอะครับผมก็เป็นศิลปินเนาะ1ท่านแต่เผอิญก่อนหน้าที่จะมาทำ BNK เนี่ยผมมีโปรเจกต์ร่วมหนึ่งกับคุณแดนวรเวทพี่แดนวรเวทของเรานี่นะลูก2ละนะครับแฝดก็ชวนกันไปแต่งเพลงนะครับหยิบกีตาร์ไป2ตัวแล้วก็ผลิตงาน CD มา400แผ่นไปญี่ปุ่นแบบไม่มีเงินครับแล้วก็ไปเปิดหมวกเล่นดนตรีเก็บตังค์ขาย CD ได้แล้วก็เอามาใช้ชีวิตประมาณ1เดือนที่เกาะคิวชูว้าวไปกัน2 คนแล้วก็มีกล้องติดตามเราไปเหมือนกับใกล้ๆเรียลลิตี้เลยครับชื่อว่าคิวชูแล้วพรุ่งนี้เราคงจะรู้กันซีรีส์ครับก็มีที่โรงหนังด้วยครับก็มี Exclusive ที่ SF แล้วก็มีที่ช่อง True 12 ตอนครับแล้วเราก็ไปกันครับแล้วก็แต่งเพลงกันไปก่อนโปรดักชันงานเสร็จปุ๊บทำแผ่น CD Physical เรียบร้อยเลยแล้วก็ไปเว้ยเราไปดูกันดีกว่าว่าเราจะขาย CD หมดหรือไม่แบบไม่มีเงินไปใช่แล้วหมดไหมหมดเหลือเชื่อมากแล้วก็ไปแบบผมก็รู้ภาษาญี่ปุ่นนิดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วถึงตอนนั้นเราคุยกันว่าเราก็แบบอยากจะไปนะแล้วเพื่อนว่าคุณต้อมเนี่ยเจ้าของ BNK48 วันนี้ครับก็รู้จักกันพอดีก็เลยเอาโปรเจกต์ไปคุยกับเขาก็บอกเฮ้ยเดี๋ยวผมสนใจร่วมทุนซัพพอร์ตคุณไปญี่ปุ่นนะเพราะตอนนั้นเขาชอบญี่ปุ่นมากครับเลยคุยกันกับผมกับแดนก็เลยแล้วก็ร่วมกันทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาจนโปรเจกต์จบปลายโปรเจกต์แล้วก็คือมีเล่นคอนเสิร์ตที่ใกล้แล้วคุณต้อมก็แจ้งว่าเฮ้ยเนี่ยผมอยากทำไอดอลเกิร์ลกรุ๊ปนะที่เป็นแบบว่า AKB48 ของญี่ปุ่นคุณรู้จักไหมครับผมก็บอกว่าเคยได้ยินบ้าง แล้วซึ่งความจริงแล้วไม่รู้คือพอเดาได้เป็นไอดอลผู้หญิงหลายๆคนเนาะแล้วก็แบบแต่งตัวกันแล้วมีความฝันอะไรเงี้ยครับแล้วคิดว่าอากิฮาบาระตรงนั้นมันจะเป็นแหล่งของเขาอะไรเงี้ยครับรู้แค่นั้นเลยเขาก็เลยให้ผมเข้าไปดูน้องๆโชว์ที่ญี่ปุ่นนะครับ AKB48 โชว์แล้วก็เริ่มคุยโปรเจกต์กันว่าก็ชวนว่าสนใจจะมาทำร่วมกันไหมซึ่งตอนนั้นโปรเจกต์ผมก็จะเสร็จละคิวชูเสร็จแล้วผมก็บอกผมก็ชอบนะผมรู้สึกชอบโอกาสอะไรใหม่ๆในชีวิตอะไรเงี้ยก็เลยต่อปากรับคำไปกับคุณต้อมนะว่าผมจะช่วยด้วยการอะไรที่ผมช่วยได้ผมจะช่วยซึ่งตอนนั้นผมก็งานเพลงงานโปรดักชันก็น่าจะเป็นงานที่เราถนัดที่สุดอะไรเงี้ยครับก็เลยได้เข้าไปดูแลตั้งแต่เริ่มต้น Day 1เลย Day 1เลยครับตั้งแต่เข้าไปนั่งดูเลยด้วยซ้ำใช่ Day 1เลยครับก็เข้าไปร่วมฟังร่วมอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตอนแรกก็ชวนพี่แดนไปด้วยแดนบาลเบสแต่พี่แดนบอกไม่เป็นไรพี่ลุยเลยก็ตอนนั้นเหมือนจะมาว่าจะยังไงดีนะแต่สุดท้ายก็คือว่าเป็นผมอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยอาสาไปร่วมตั้งแต่เดย์วันกับคุณต้อมด้วยตอนนั้นก็มีคุณต้อมคุณโรสแล้วก็มีคุณจ๊อบด้วยนะก็เริ่มก่อตั้งมาตั้งแต่แรกซึ่งเขาจะมีประกาศที่โยโกฮาม่าสเตเดียม AKB48 ก็จะไปเล่นที่นั่นอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีคนดูกับเป็นหมื่นเลยนะใช่เป็นหมื่นดูที่สเตเดียมเหมือนกับราชมังบ้านเราอ่ะครับคนดู48ญี่ปุ่นนะเยอะมากแล้วก็บนสเตจครับก็มีการ announcement ประกาศว่าเราจะมีวงน้องสาวที่ประเทศไทยชื่อว่า BNK48 ซึ่งหมายถึงว่าพี่ต้อมไปดีลเรียบร้อยแล้วใช่ครับแล้วก็มา announce ในวันนั้นซึ่งเราก็อยู่ในวันนั้นด้วยเหมือนกันแล้วเราก็บอกโอเคเราร่วมมือกันในวันแรกเราจับมือด้วยกันนะครับมาช่วยกันสร้างวงนี้ไปด้วยกันใช่ผมชอบวิธีการเรียกอะไรต่างๆของกลุ่มนี้หมายถึงว่าเขาก็จะเรียกว่าไม่ใช่ผมเชื่อว่าอะไรไม่ใช่วงแฟรนไชส์ไม่ใช่วงเขาเรียกว่าเป็นน้องสาวใช่ครับเซมายกรุ๊ปใช่น้องสาวซึ่งจริงๆมีที่ถ้าแถวบ้านเราก็จะมีที่อินโดนีเซียครับฟิลิปปินส์ใช่ครับซึ่งอินโดนีเซียเนี่ยมีมาก่อนเราหลายปีนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆด้วยก็จะมีแฟนเยอะมากๆเลยครับติดตามแสดงว่าโปรเจกต์ BNK48 เนี่ยมันเป็นโปรเจกต์ที่เป็นน้องสาวจาก AKB48 ใช่ครับเอาแบบวันนี้เอาให้คนดูที่ไม่รู้จักผมเชื่อว่าน้อยมากนะแต่คือผมเชื่อว่าคนรู้จัก BNK แน่ๆพี่เอครับแต่คนน่าจะเหมือนผมเยอะ คือเราไม่รู้โมเดลนี้ว่าเราไม่รู้ว่า BNK48 มันคืออะไรแล้ววิธีการของเขาอะครับมันจะไม่เหมือนกับการทำศิลปินทั่วไปถูกไหมครับน่าจะไม่เหมือนซะทีเดียวแล้วก็ไม่ได้ต่างกันซะทีเดียวแต่ว่าสิ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นคอของ BNK48 ก็คือน่าจะเป็นสถานที่ที่หนึ่งเนาะที่จะแบบปั้นเนาะดูแลพัฒนาเด็กผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่มีความฝันเราเรียกภาษาฝรั่งว่า girls next door หรือเด็กสาวข้างบ้านน่ะที่เราเห็นเขาว่าเขาเติบโตมาพร้อมความฝันแต่วันนี้เขามีความฝันแต่เขามีความพยายามแต่ไม่มีโอกาสและเขาอยากจะพัฒนาตัวเองทั้งทักษะความคิด mindset เรื่องของการต่อสู้ไปสู่ความฝันนั้นเนาะใช่ครับมารวมตัวกันแสดงว่า BNK48 ถ้าผมฟังจากที่พี่เอบอกคือเขาจะเป็นใครก็ได้ใช่ถูกต้องแบบไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นลูกคุณหนูได้หมดโน่นนี่นั่นคือเป็นใครก็ได้ที่เป็นผู้หญิงแต่ขอให้มีความฝันและ
ใช่และคลิกกันกับโมเดลของ BNK ใช่แล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็อยากจะไปแสดงอยากจะไปเต้นไปร้องที่สำคัญคืออยากจะมอบพลังบวกหรือว่าความสุขให้กับแฟนๆในการส่งต่อความรู้สึกดีให้กับแฟนๆมันมีหลายเรื่องมากเลยนะที่ผมต้องถามพี่เอเพราะว่าเอาจริงนะครับคือตามกระแสความฮิตของ BNK คืออันนี้ต้องบอกก่อนว่าลูกสาวผมในยุคที่เป็นคุกกี้เสียงไทายอะครับผม วันมันไม่ทำอะไรใช่อย่างนี้เลยครับผมก็ตอนนั้นที่ผมเคยมีโอกาสขอพี่เอไปที่ตัวโรงละครใช่ครับที่เดอะมอลล์บางกะปิใช่ไหมที่ตอนนั้นผมไปถ่ายนักผจญเพลงครับใช่ครับอันนั้นอ่ะอันนี้ก็ต้องยอมรับนะตัวผมก็ชอบแต่ที่มากกว่านั้นแพชชั่นของผมคือลูกสาวอยากเจอผมเจอด้วยลูกสาวผมยังมีรูปของลูกสาวเขากรี๊ดมากแล้วมันกลายเป็นแพชชั่นเป็นความฝันเขาจริงๆนะมันเหมือนการส่งต่อได้จริงๆนะใช่ใช่แต่เอาที่ผมสงสัยก่อนได้ไหมเริ่มจากพี่สาวคนโตก่อนครับผม AKB48 คืออะไรครับก็จริงๆ AKB48 ก็น่าจะเป็น core philosophy เดียวกันนะก็คือการเอาเด็กสาวข้างบ้านนี่แหละมาพัฒนาพวกเขานะซัพพอร์ตพวกเขาดูแลพวกเขาแล้วก็ให้เขาได้แสดงความสามารถแสดงความฝันโดยการร้องการเต้นและการพบปะแฟนๆแล้วก็มอบความสุขให้กับแฟนๆและแฟนๆก็จะติดตามเขาสนับสนุนเขาเป็นการซัพพอร์ตซึ่งกันและกันใช่มันเกิดคอมมูนิตี้ที่ใหญ่ขึ้นคือเป็นเกิร์ลกรุ๊ปใช่เป็นเกิร์ลกรุ๊ปนี่แหละที่อยู่ที่ญี่ปุ่นก่อนญี่ปุ่นใช่ครับจริงๆ48จริงๆมันไม่ได้เป็นจำนวนของเมมเบอร์นะมันจะเป็นตัวเลขของผู้ก่อตั้งใช่ครับปีเกิดอย่างเงี้ยเหรอฮะเป็นชื่อนะครับแล้วก็มีตัวเลขมงคลสักอย่างที่เอามารวมกันผมก็ไม่ได้รู้ 100% นะแต่ว่ามันไม่ใช่จำนวนเมมเบอร์ซึ่งหลายคนที่ไม่รู้จักเราจริงๆก็ถามว่าวงนี้มี48คนใช่ไหมอะไรเงี้ยเข้าใจอย่างนั้นมาเหมือนกันใช่แต่จริงไม่ได้ใช่นะมันก็เป็นแล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละปีในการออดิชั่นเข้ามาใช่มันเป็นเลขมงคลแล้วกัน48มีมานานหรือยังครับพี่โอ้ถ้าญี่ปุ่นก็น่าจะ18-19 ปีเลยครับอ๋อเหรอใช่นานมากตอนนี้คือเมมเบอร์รุ่นหนึ่ง AKB48 ของเราเนี่ยก็อายุประมาณเกือบ40กันละหลายคนมีครอบครัว graduation ไปจบไปทำอาชีพวิชาชีพที่เขาฝันเป็นไอดอลนอกจากแค่ว่าจะการแสดงไม่ได้เต้นไม่ได้ร้องแล้วเนี่ยก็ยังทำวิชาชีพเป็นคนที่มีคุณภาพส่งต่อความดีความสุขให้กับแฟนๆได้ตลอดเขาก็มีครอบครัวของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้คือจุดเริ่มต้นของ AKB ใช่แต่ว่าเกือบ20 ปีละเกือบละเฮ้ยนานมากเลยนะใช่ในเดย์วันที่พี่เอเข้าไปคุยหรือเข้าไปดูตอนที่เราจะเอามาเป็น BNK48 เนี่ยครับปีไหนพี่เอจำปีได้ไหมน่าจะ8 ปีที่แล้วนะครับ8 ปีใช่8 ปีที่แล้วก็น่าจะเป็น58-59ใช่ครับช่วงนั้นแหละครับที่ผมทำโปรเจกต์คิวชูจบกับแดนแล้วผมก็ไปมีโอกาสได้ไปนั่งประชุมนั่งฟังอะไรเงี้ยแล้วก็ไปดูน้องๆ AKB ที่ญี่ปุ่นที่อากิฮาบาระอะไรเงี้ย ใช่แล้วก็กำลังก็เลยทำเป็นก้าวเปล่าแล้วกันว่าทำไม่รู้เลยดีกว่าเพราะว่าเราคิดว่าเราไม่รู้เนี่ยดีกว่าเรารู้แล้วเราไปตัดสินแล้วว่าเป็นยังไงแต่เหมือนเราต้องว่างไว้ก่อนเลยแล้วก็เปิดอินพุตรับอินพุตทุกอย่างที่เข้ามาให้หมดที่เกิดขึ้นตอนนั้นนะพอพี่ต้อมชวนพี่เอมาร่วมโปรเจกต์นี้ครับแล้วพี่เอได้ไปเห็น AKB48 แล้วพอมันจะต้องเอากลับมาเพื่อจะกลายเป็นกลุ่มน้องสาว BNK48 เนี่ยผมอยากรู้ว่าตอนนั้นน่ะในหัวหรือใน mindset หรือในมุมมองไอเดียของพี่เอเนี่ยคิดยังไงจะสร้างกลุ่มนี้ยังไงผมอยากรู้ อะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นยังไม่รู้นะว่าจะทำยังไงแต่ว่ามีความเชื่อหนึ่งแล้วกันเพราะว่าเราก็เคยเป็นศิลปินแหละเราก็เห็นว่าแบบเวลาเราเล่นคอนเสิร์ตหรือว่าศิลปินไทยบ้านเรานะขึ้นเวทีอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแฟนๆมากรี๊ดกิ๊กกักใช่ไหมเต็มเวทีเลยสาวๆมากิ๊กกักมากมายเราคิดว่าถ้าเราทำเกิร์ลกรุ๊ปแบบนี้เนาะเราฝันไว้ว่าวันหนึ่งเนี่ยน่าจะมีวันที่ผู้ชายออกมาดูน้องๆบ้างแล้วมันน่าจะมีวันที่ห้างแตกผมคิดอย่างนั้นนะในวันแรกยังบอกคุณต้อมเลยว่าเรามีความเชื่อแบบนี้นะเราวางฝันไว้ก่อนแหละแต่เราไม่รู้ว่าเราจะต้องทำยังไงนะแต่เราว่าอย่างน้อยมันไม่เคยมีมาก่อนเรื่องแบบเนี้ยแล้วยุคนั้นต้องบอกว่าทีป๊อปก็ยังไม่ได้แบบบูมเหมือนตอนนี้นะใช่ยังไม่มียังไม่มีด้วยซ้ำครับเพราะว่ามันก็ใหม่มากเพราะฉะนั้นพอมันใหม่เนี่ยเราก็แค่วางไว้ตรงนั้นแล้วก็เชื่อไว้ก่อนว่ามันจะมีวันนั้นอะไรเงี้ยแล้วเราก็ก้มหน้าก้มตาทำไปก่อนอย่างเต็มที่เรามองว่าเป็นความท้าทายแล้วกันผมว่าผมเองก็น่าจะเหมือนน้องๆเมมเบอร์ทุกคนแหละก็คือเราก็ทำงานด้วยกันเราก็ต้องมีความฝันเราก็ต้องเชื่อเราก็ต้องมี passion เราต้องส่งออกและก็ทำด้วยพลังบวกที่เรามีเนาะเรายังไม่รู้หรอกว่าวันข้างหน้า result ผลออกมาจะเป็นยังไงนั่นคืออีกสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าผมวางไว้ตั้งแต่ generation ที่1ด้วยซ้ำตอนที่น้องๆเข้ามาโดยที่ยังไม่รู้เลยว่าประสบความสำเร็จคืออะไรใช่
สเต็ปแรกตอนที่เราจะมาทำ BNK48 คือการทำอะไรครับพี่ในตอนนั้น ก็นั่งประชุมกับญี่ปุ่น นั่งฟังเขาก็นั่งฟังเขาอย่างงี้ครับแล้วก็เล่ามาสิยังไงบ้างนะแล้วเขาบอกเพลงเขามี500กว่าเพลงว้าวใช่เป็นสตูดิโอผลิตเพลงที่เยอะมากๆนะครับของประเทศญี่ปุ่นนะฮะ48เนี่ยนะฮะแล้วผมก็ตกใจโหเพลงเยอะมากเขาใช้พลังที่ไหนในการทำเพลงขนาดนี้มากมายเลยครั้งที่2พอฟังประชุมเสร็จปั้งใช่ไหมก็นั่งฟังแล้วว่าผมดูแลตรงไหนบ้างก็ดูแลของ Music Production นะครับแล้วก็คุณต้อมให้โอกาสผมทำเทรนนิ่งแหละก็ทำเหมือนกับเป็นครูใหญ่ตอนนั้นยังไม่มีอะไรนะผมก็ไม่เคยเป็นนะผมไม่เคยผมเป็นศิลปิน สิ่งที่ทำได้ก็คงจะเป็นการแชร์ริ่งแหละว่าเราผ่านประสบการณ์ชีวิตตั้งแต่วันแรกที่เราเล่าให้ฟังเนาะจนถึงนี้เราก็สู้มาตลอดเราไม่เคยยอมแพ้เราคิดว่าในความเป็นละอองฟองในความเป็นละอองฟองนะเราก็ไม่เคยยอมแพ้เลยแล้วก็ไม่เคยไปบอกว่ามันไม่ดีทำมันเถอะผมก็มีแค่พวกนี้แหละอยู่ในตัวสิ่งที่ทำได้คือผมก็มอบสิ่งนี้ให้กับเมมเบอร์ในทุกๆวันซึ่งตอนแรกอะครับที่เราไปออดิชั่นกันเนาะเราก็ได้เมมเบอร์มาเราต้องไปเดินรถโชว์เดินสายรถโชว์นะครับแล้วก็ไปตามที่ต่างๆครับผมยังจำได้เลยว่าช่วงแรกเนี่ยผมกับพี่แมนละอองฟองได้ไปด้วยก็ไปเล่นกีตาร์ร้องเพลงกับน้องอ๋อเหรอใช่ไปโปรโมทเพราะว่าต้องเขาเรียกมันต้องหาอะไรที่จะพุชน้องให้เป็นที่รู้จักให้ได้ใช่ก็มีแค่เราก็ไม่เป็นไรเราทำทุกอย่างเราอยากจะเดดิเคทสิ่งนี้ให้กับ48แสดงว่ามันไม่ได้แบบเขาเรียกอะไรมันไม่ใช่กลีบกุหลาบอย่างที่เราเห็นตอนที่เขาสักเซสใช่ไหมจุดแรกมันยากลำบากพอสมควรใช่ไหมพี่เอมันไม่พอสมควรนะมันมากเลยนะครับเพราะว่าคือตอนที่เราประกาศที่โยโกฮาม่าเสร็จแล้วก็เปิดเพจแต่โชคดีมากๆครับว่ามีแฟนๆที่รัก AKB48 อยู่บ้านเราอยู่แล้วจำนวนหนึ่งก็กด follow 1,500 คนเลยประกาศไปปุ๊บเปิดเพจปั้งคนตาม1,000 กว่าเราก็เลยดีใจว่าเฮ้ยอย่างน้อยมีแฟนๆที่ติดตาม AKB48 อยู่นะพร้อมซัพพอร์ตน้องๆนะทั้งนั้นน้องยังไม่มานะน้องยังไม่มาน้องยังแบบยังไม่มายังไม่ประกาศออดิชั่นแล้วก็คุยกันนะครับคุณต้อมก็คุณจ๊อบก็บอกโอเคเราจะประกาศออดิชั่นเราก็เปิดประกาศ announcement เลยว่า we need you เราต้องการคุณครั้งแรกเลยนะใช่ซึ่งจากตอนแรกคือยังไม่มีเลยไม่มีครับไม่มีเมมเบอร์ไม่มีใครทั้งนั้นเลยครับแล้วก็ประกาศใช้การประกาศรับเอาใช่ครับผมแล้วก็ได้ผู้ที่สนใจที่ติดตามAKB อยู่แล้วนะก็สมัครเข้ามาครับเพราะมันเป็นเรื่องใหม่มากก็1,000 กว่าคนนะ 1,500 คนได้โอ้ใช่ก็ไม่น้อยนะเยอะมากนะเยอะนะแต่ว่าเจน2เนี่ยรู้ป่ะเท่าไหร่อ่ะเกือบ 20,000 จริงเหรอพี่10,000 กว่าคนใช่โอ้แสดงว่างั้นถ้าเกิดเทียบสัดส่วนก็คือเจน2นี่10 เท่าใช่โอ้ก็จากความสักเซสของเจน1เนาะที่เราพา BNK ไปถึงจุดสูงสุดจริงๆอ่ะทำให้ BNK เราเป็นที่สนใจและกันของเด็กๆที่มีฝันทั่วประเทศเกณฑ์ในการคัดเลือกของพี่เอ๊ะกับทีม กับบริษัทตอนนั้นคืออะไรครับจริงๆจะบอกว่าถ้าถามส่วนตัวนะจริงๆเราจะมีทีมของญี่ปุ่นนะทีมผู้บริหารคุณต้อมนะครับแล้วก็มีทีมทางญี่ปุ่น AKB จะลงมาด้วยนะบินมาดูด้วยฮะก็มาดูด้วยกันแล้วก็ผมว่าเกณฑ์มันคืออะไรสำหรับผมแค่เห็นเขาแล้วก็รู้สึกว่าเราก็ต้องสัมผัสเขาก่อนว่าข้างในเขามันจริงแค่ไหนattitude อะไรต่างๆ passion เพราะว่าที่นี่ไม่ได้บอกว่าดูต้องเก่งมาเลยอ่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่า Girl Next Door คือเด็กสาวข้างบ้านที่ไม่ต้องเก่งหรอกแต่ขอแค่คุณมีความพยายามคุณมี passion ที่มุ่งมั่นตั้งใจจริงๆคุณอยากจะทำฝันจริงๆคุณจะต้องต่อสู้กับความฝันตัวเองนะอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าอันนี้น่าจะเป็นหลักๆนะแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นอ่ะพี่เออันนี้ขออนุญาตนะสิ่งเหล่านี้มันใช่แน่ๆล่ะแต่มันเป็นผมใช้คำว่าอะไรดีมันเป็นอินไซต์ที่เรามองไม่เห็นไงแล้วไอแบบเฟิร์สแรกที่เราจะเลือกว่าน้องคนนี้เข้ารอบอะไรเงี้ยก็อันดับแรกก็คงจะต้องดูน้องเขาว่าโอเคดูเขาพร้อมไหมบุคลิกภาพหน้าตารูปร่างใช่ไหมฮะอะไรอย่างเงี้ยครับผมมองว่าน่าจะเป็นสิ่งแรกคือมีเสน่ห์เพียงพอที่จะบอกว่าโอเคออกมาทำฝันแล้วทุกคนจะต้องสนับสนุนหรือเปล่าอันนี้ปกติอยู่แล้วที่ไหนออดิชั่นก็คงต้องเอาหน้าตากับบุคลิกภาพมาก่อน2ก็คือเรื่องของ mindset ใช่ไหมฮะ attitude 3ความพยายามสำหรับเรานะเพราะว่าทักษะเนี่ยมันพัฒนากันได้แต่ว่าถ้ามาแล้วใจมันไม่ได้เนี่ยทำยังไงมันได้แต่เก่งอ่ะแต่มันไม่ดีการเรียนสถาบันฐานะความเป็นอยู่เกี่ยวไหมฮะไม่เกี่ยวครับแต่ว่าถ้าน้องๆที่ตั้งใจเรียนเก่งมากสายวิทย์แล้วอยากจะมาทำฝันให้สำเร็จเนี่ยมันน่าสนใจมากเหมือนอย่างเชอปรางใช่ใช่เลยนี่คือต้นแบบของความพยายามจริงๆผมอ่ะอยากเอางี้ก่อน
ตอนแรกเลยอ่ะพี่เออันนี้อาจจะขออนุญาตถามละเอียดนิดนึงนะเพราะว่าผมอยากรู้จริงๆได้ครับได้ครับตอนแรกเลยที่ BNK48 รุ่นแรกอะครับวางไว้ว่าจะเอาทั้งหมดกี่คนไม่มีนะคุยกันว่ายังไม่มีก็ขอให้เกิน16คนเพราะว่าในซิงเกิลนึงจะมี16คนถ้าฟอร์แมตญี่ปุ่นนะเส้นมินิมัมคือ16คนใช่ครับตามโมเดลของญี่ปุ่นเขาใช่ครับแล้วสมัครมาก็เรามาทำออดิชั่นจะถึงรอบสุดท้ายก็มีหลายคนจนคัดเหลือประมาณสัก30กว่าคนได้มั้งครับครับใช่ครับประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ดูว่าใครจะเข้ารอบสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีทั้งรอบส่งรูปมาใช่ไหมรอบอินเทอร์วิวแล้วก็รอบเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มาถึงรอบไฟนอลที่ต้องเจอกรรมการแล้วก็เจอ face to face อย่างเงี้ยครับหญิงสาวที่อยากจะเข้ามาอยู่ในกลุ่มของ BNK48 เนี่ยสิ่งที่เขาต้องมีคุณสมบัติและสิ่งที่เขาต้องเตรียมมีอะไรบ้างครับในการที่จะเป็น BNK48 ได้อันดับแรกผมว่าน้องๆที่มีฝันแล้วกันต้องมีฝันก่อนนะถ้าเรามีฝันที่อยากจะขึ้นเวทีมอบความสุขให้กับแฟนๆร้องเต้นนะครับแล้วก็เชื่อมั่นในความฝันตัวเองเนาะมีความตั้งใจมีความพยายามนะครับพร้อมกับอยากจะมอบพลังบวกให้กับแฟนๆหรือคนใกล้ตัวอะไรก็ตามเนี่ยครับเพราะว่าเนี่ยมันคือสิ่งแรกที่น้องควรจะมีเมื่อจะเดินเข้ามาในสถาบันแห่งนี้เพราะเรานี่แหละจะช่วยทำให้สิ่งนี้มันเข้มข้นขึ้นโซลิดขึ้นโดยการพัฒนาการ grooming พาเขาไปอยู่ในระบบ48ที่ทำให้เขาได้มีโอกาสขึ้นเวทีไปโชว์ไปพบปะไปจับมือแฟนๆไปให้กำลังใจซึ่งกันและกันใช่นี่คือสิ่งที่เป็นคุณสมบัติแรกควรจะเพียงมีมาเลย Dream Passion Mindset Attitude อันนี้ต้องชัดเจนและพร้อมมากๆถูกต้องครับแล้วเรื่องของสกิลทักษะผมว่ามัน develop กันได้แต่ก็ต้องมีมาบ้างต้องมีบ้างเบสิกมาบ้างครับแต่ไม่จะเป็นต้องมาแบบ perfect 100% เพราะผมว่าไม่มีใครสมบูรณ์ที่สุดร้องเต้นเพอร์ฟอร์มอันไหนต้องแบบสมมติเรียง priority พี่หรือไม่จะเป็นเต้นน่าจะมากกว่าร้องนะครับเพราะเด็กๆเนี่ยเราไปเต้นเนาะไปเต้นพร้อมกับเนี่ยที่บอกถ้าน้องๆขึ้นไปเต้นแบบสิ่งที่เอพูดเมื่อกี้คนดูอ่ะจะสัมผัสได้จริงๆว่าเวลาเขาเต้นเขามีความสุขเขาแบบแพชชั่นส่งไปปั้งแฟนๆซัพพอร์ตดีใจมากเลยวันน้องๆก็แบบพยายามแล้วก็มาโชว์ทุกครั้งแล้วเก่งขึ้นทุกครั้งดีขึ้นทุกครั้งพัฒนาขึ้นทุกครั้งนี่คือสิ่งที่เป็นฟิโลโซฟีหลักของเราเลยครับใช่อันนี้คือ2สกิลครับแต่ผมมองว่า BNK48 อ่ะมีเสน่ห์ทุกคนเลยมองยังไงอ่ะให้แบบว่ามีเสน่ห์ทุกคนเลยอ่ะ BNK เลือกยังไงหรือดูยังไงครับจริงๆต้องบอกว่าทุกคนสามารถทำสิ่งนี้ได้นะบุคลิกภาพคาแรคเตอร์ความเป็นตัวของตัวเองผมว่าเมื่อเราถูกสะท้อนให้ตัวเองรู้ว่าอะไรที่เหมาะสมกับเราเติบโตพัฒนา develop ไปเขาก็จะเจอตัวเองมากขึ้นไงเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้เขามีออร่าเพิ่มขึ้นมีคาริสมามากขึ้นแล้วก็มั่นใจในความเป็นตัวเองมากขึ้นแสดงว่าคุณสมบัติที่3ก็คือจงเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดถูกต้องครับใช่ชัดเจนที่สุดไม่ต้องสวยที่สุดแต่ว่าใช่ที่สุดที่เป็นตัวของตัวเองใช่แล้วนั่นแหละคือเสน่ห์อย่างที่เอบอกว่าแต่ละคนมา10คนก็ไม่เหมือนกันเพราะว่าเสน่ห์คนละแบบเราไม่ได้ต้องการแบบ copy paste ของทุกๆคนนั่นน่ะคือความ variety และความหลากหลายที่48บ้านเรามีแบบนี้จริงๆพอได้มาปุ๊บเนี่ยก็จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการเทรน training ครับ grooming training ใช่ซึ่งมันก็ควบคู่กับโปรดักชันด้วยเพราะว่าตอนนั้นก็จะมีเรื่องของการเทรนฝึกเนาะก็เหมือนพวกเด็กฝึกทั่วไปนะครับก็คือจะมีการเรียนร้องเรียนเต้นซึ่งพี่เอเป็นคนดูแลตรงนี้เลยผมก็ในช่วงนั้นผมเป็นครูใหญ่ผมก็เหมือนกับต้องดูแลภาพรวมทั้งหมดเลยของน้องๆว่ายังไงบ้างแต่เราก็มีทีมครูนะฮะทีมครูร้องทีมครูเต้นที่จะมาซัพพอร์ตใช่ไหมผมก็จะดูทีมโปรดักชันด้วยก็คืองานเพลงทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยครับแรกๆผมก็ชวนเพื่อนๆศิลปินมาเขียนเพลงให้กับ BNK ตั้งหลายคนใช่ฮะพี่ก้อณัฐพลก็เขียนให้เราบอยไตรก็เขียนให้เราเป้ไมค์ก็เขียนให้เราครับใช่ครับเนี่ยว่านธนคือไอแทนก็เขียนให้คือช่วงแรกๆผมก็ไม่มีเขาเรียกอะไรเราก็ต้องเอาคอนเนคชั่นที่เรารู้จักมาก่อนในยุคนั้นนะครับใช่ครับก็ชวนมาเขียนเพลงให้ BNK เต็มเลยครับใช่ครับทุกคนก็ตื่นเต้นบอกเฮ้ยมันคือเรื่องใหม่มากเลยนะเพราะว่าหลักสูตรตอนนั้นเท่าที่ผมทราบมาก็คือเหมือนว่าเขาจะมีทำนองมาใช่แล้วก็มีเนื้อหาของเพลงญี่ปุ่นมาใช่ครับเราต้องเขียนให้เหมือนไหมฮะโอ้โหตอนแรกนี่เล่าได้ไหมเพราะว่าได้อยากรู้เลยคือตอนแรกเนี่ยเราก็ทำกับพี่แมนละอองฟองนะ2คนนะก็คือช่วยกันทำงานแล้วก็ได้เพลงแรกมาครับชื่อว่า365วันกับเครื่องบินกระดาษครับอธิษฐานบนทางที่แสนอะไรนั่นแหละก็เราแก้เนื้อกันประมาณ5 รอบครับ5 รอบเลยเพราะเราอาจจะยังไม่เข้าใจกันด้วยว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยต้องการอะไรบ้างแล้วจริงๆเพลงนะพูดถึงเพลงนะเพลงไทยกับเพลงญี่ปุ่นจริงๆมันก็เล่าไม่เหมือนกันต้องเหมือนไหมครับ
ไม่จำเป็นจริงๆอะตอนแรกอะครับเราก็คุยว่าเขาอยากจะให้เหมือนนะจนแบบว่าเอาบรรทัดต่อบรรทัดเลยไหมต้องเหมือนกันเลยนะแต่เนื่องจากเราเนี่ยมีเรื่องของวรรณยุกต์เนาะเอกโทติจัตวานะใช่ไหมเรื่องของการโกงโน้ตอะไรพวกนี้มันก็จะจับยัดมันก็ไม่เข้าอะไรอย่างนี้ครับเราก็พยายามจะแก้จนมันถึงจุดที่ว่าเข้าใจตรงกันว่าเข้าใจว่าเพลงของเราเป็นแบบนี้นะเพลงไทยมีท่อนฮุกท่อนเวิร์สท่อนพีคอรัสถูกไหมฮะครับการเล่าฮุกที่2เนี่ยมันจะต้องเหมือนฮุกแรกนะแต่ญี่ปุ่นนี่เขาจะเล่าเรื่องการสร้างจินตนาการไปเรื่อยๆใช่ซึ่งไม่มีผิดไม่มีถูกผมคิดว่าเราก็ respect แหละคือโครงสร้างจะเป็นคนละแบบกันเราก็มาปรับจูนกันจนเจอกันว่าเราทำยังไงดีให้ในเฟสนึงเนี่ยเล่าเรื่องเดียวกันให้ได้ไม่หลุดจากตรงนี้เอาง่ายๆคือเนื้อหาไม่ต้องตรงกันแต่คอนเซปต์เดียวกันต้องคอนเซปต์เดียวกันใช่แล้วซึ่งเพลงแรกพี่เอ๊ะโดนไป5 รอบใช่ครับ พี่แมนเคยเล่าไงในรายการว่าจะไม่ทำแล้ว ไม่เอาแล้วผมขอเลิกหรือว่าอะไรเงี้ยเพราะมันก็ไม่ไหวจะนะก็ประมาณนั้นแต่จนคุยกันว่ามาทำเธออะไรเงี้ยพอมาทำก็รู้สึกว่ามันเป็นความท้าทายของเราครับเราก็ต้องเปิดแล้วเราก็ต้องไปนั่งบอกศิลปินที่ผมพูดชื่อไปเมื่อกี้มันต้องแบบนี้แบบนั้นคือผมก็กลายเป็นสื่อกลางของนักแต่งเพลงในยุคนั้นว่าเฮ้ยบอยไตมึงแบบนี้นะเขียนอย่างนี้นะเว้ยก็เขียนอย่างนี้แล้วเขาแต่ละคนก็มาสเตอร์นะครับแต่เพียงแค่ว่าต้องเอามาผมเชื่อเอามาปรับคอนเซปต์ใช่ปรับคอนเซปต์ให้ตรงกันใช่ครับก็ทำจนสำเร็จได้อะไรเงี้ยครับจนมาถึงงานชิ้นหนึ่งที่ผมเล่าว่ามันคือมิราเคิลของผมมากๆคือคุกกี้เสียงไทยอันเนี้ยผมใช้คำว่ามันคือเขาเรียกอะไรมันคือฟีโนเมนอนเลยนะมันคือปรากฏการณ์แล้วเอาจริงๆผมเชื่อว่า BNK48 เนี่ยดังอยู่แล้วแหละหมายถึงว่าเขาดังด้วยโมเดลด้วยความสำเร็จอะไรอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่ทำให้คนไทยทุกวัยทุกรุ่นรู้จัก BNK48 ก็คุกกี้เสียงไทยนี่แหละใช่ครับมันมิราเคิลยังไงอะครับพี่เอต้องเท้าความไปก่อนว่าผมก็มีวงละอองฟองเนาะแล้วผมก็หยุดทำอัลบั้มไปช่วงหนึ่งหลังจากอัลบั้มเพลงแอบชอบจบไปละแล้วผมก็ไปเที่ยวญี่ปุ่นแบบยังไม่ได้เริ่มโปรเจกต์ของแดนซะด้วยซ้ำแล้วก็ไปเห็นเพลงนี้โคยสุรุฟอร์จูนคุกกี้ที่ญี่ปุ่นแล้วไปยืนมองที่จอเห็นตั้งแต่ก่อนที่จะไปกับพี่แดนแล้วใช่ไปยืนมองที่จอแล้วก็บอกว่าเพลงมันเพราะจังเพลงมันน่ารักเพลงมันดีมีเต้นมีเต้นอะไรเงี้ยไปยืนชอบมากอินแล้วกลับมาเมืองไทยบอกแมนบอกออนว่าเฮ้ยละอองฟองต้องทำแบบนี้นะเอาเป็นเรฟเฟรนซ์เลยเรฟเฟรนซ์เราออนก็บอกพี่หนูต้องเต้นด้วยเหรอคะเฮ้ยอยากเห็นพี่ออนเต้นพี่ออนใช่หนูต้องเต้นด้วยเหรอคะเราจะเต้นกันยังไงคะเนี่ยอะไรเงี้ยก็คุยกันอย่างนั้นนะแล้วจากนั้นมาผมก็ไปทำกับแดนอะไรเงี้ยใช่โดยที่เราก็ทั้งหน้าตาทำโปรเจกต์ไปแล้วตอนนั้นพี่ก็ยังไม่ได้รู้ด้วยว่าพี่เอจะต้องมาทำ BNK48 ไม่เลยเป็นนักท่องเที่ยวท่านหนึ่งที่เจอเพลงนี้ในที่หนึ่งในโตเกียวประเทศญี่ปุ่นแล้วกลับมาพร้อมแรงบันดาลใจและอยากจะทำเพลงนี้แล้วเวลาผ่านไปจนเพลงนั้นมาอยู่ที่บ้านผมประชันนิเวศเนี่ยในสตูดิโอที่บ้านผมผมก็แอบไม่ได้แอบผมก็รู้สึกว่ามันต้องใช่แน่ๆมันคือมิราเคิลเฮ้ยมันเดสตินีมากๆนะเดสตินีไหมคือแบบผมไปยืนมองแบบนักท่องเที่ยวท่านหนึ่งแล้ววันหนึ่งมันก็กลับมาหาเราอยู่ที่บ้านแล้วผมทำกับแมนบอกว่าดังเท่านั้นนั้นโจทย์มีผมคิดเองทางเดียวเลยคิดเองไม่ได้บอกใครแต่โจทย์สำหรับพี่เอฟทางเดียวคือต้องดังเท่านั้นในการมาของเขากับผมมันคือเดสตินีเก็บมาคนไปญี่ปุ่นเป็นล้านคนเฮ้ยเจ๋งว่ะแล้วมันมาที่บ้านเราอ่ะแล้วมาอยู่ในห้องผมห้องทำงานที่ผมทำเพลงในห้องที่บ้านน่ะแล้วเรากำลังจะต้องทำเพลงนี้ดังเท่านั้นผมบอกแมนว่าดังเท่านั้นแมนเราไม่รู้เราเชื่อแบบนั้นครับแล้วเราก็ทำด้วยความเชื่อนี้ทุกขั้นตอนในการทำงานซึ่งคุกกี้เสียงไทยพี่เอะเขียนเองก็ทำกับแมนครับเขียนด้วยกันใช่ครับใช่แล้วโปรดักชันก็ทำเทรนนิ่งสอนฝึกเด็กร้องอะไรก็ทำทั้งหมดเลยใช่ครับผมถามแบบร้องไกด์เองด้วยนะจริงเหรอจริงเด็กฟังแล้วแบบแรกๆไม่มีใครไปร้องไกด์ให้เสียงผมนี่แหละเป็นเสียงไกด์ใครอยากฟังเดี๋ยวเปิดให้ฟังนะบอกเลยว่ามันสุดยอดมากเฮ้ยเดี๋ยวขอเปิดขั้นนะเปิดขั้นขอพี่เอฟ้าชื่ออย่างเงี้ย Come on baby เด็กฟังอะไรเงี้ยคุกกี้ทำนายกันคอยสูรุฟอร์จูนคุกกี้มาลุ้นดูสิอาจจะเจอความหวังที่ยังรออยู่เฮ้เฮ้เฮ้ครับก็อย่างนั้นแล้วผมก็เอาความเชื่อนี้ไปถ่ายทอดให้กับทุกๆคนเด็กๆเมมเบอร์เรารู้ไหมเนี่ยนั้นเป็นครูแล้วครูดีใจมากเลยที่ได้ทำเพลงนี้ให้กับพวกเธอนะครับ
พวกเราต้องช่วยกันทำให้เพลงนี้ประสบความสำเร็จอย่างน้อยเธอมีความสุขกับมันเธอรักมันเธอทำมันเต็มที่นะใช่ผมว่าน่าจะอีกหนึ่งเฟืองแล้วกันของความสำเร็จของเพลงนี้เพราะมันไม่ได้มีเฟืองเดียวเพราะมันมีเรื่องของคุณต้อมนายผู้บริหารนายทุนแผนถูกไหมฮะเมมเบอร์แฟนๆความพยายามทุกคนมันมีเสื้อผ้าคอนเซ็ปต์ช่วงนั้นอะผมว่ามันมีหลายเฟืองทุกอย่างลงตัวหมดมันลงตัวหมดนะจริงๆแม้กระทั่งเรื่องของผมว่ากระทั่งเรื่องของแบบกลยุทธ์การ PR ใช่ครับทุกอย่างเลยอะแล้วถ้าเต้นมันแบบใช่มันโอ้แล้วผมเต้นได้ทุเรศมากใช่ครับก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นมิราเคิลแหละแล้วก็ตอนที่เราทำกันเสร็จแล้วก็ตั้งชื่อเพลงกันแล้วก็มีอยู่อันนึงที่ผมคุยกับแมนมากๆเลยว่าจริงๆตอนแรกเนี่ยเนื้อเพลงประโยคแรกอ่ะเขียนว่าแอบมองเธออยู่นั่นนะแต่เธอไม่รู้บ้างเลยแอบมองเธออยู่นิดๆแต่ดูแท่งเฉยเมยนะกันนิดๆมันคล้องกันผมก็บอกว่าเป็นจากนั้นนะเป็นนะจ๊ะได้ไหมคือแอบมองเธออยู่นะจ๊ะเดียวนะจ๊ะมันน่าจะดูน่ารักมันดูเฟรชขึ้นอีกเลเวลนึงใช่ไหมอาจจะไม่คล้องจองเท่าไหร่แต่มันก็ดูมีกิมมิกนะครับมันก็เลยกลายเป็นวลีในตอนนั้นเลยครับว่าแอบมองเธออยู่นะจ๊ะแล้วมันกลายเป็นมีมใช่เป็นมีมไปเลยครับในตอนนั้นนะแล้วก็ใช่ตอนสุดท้ายก็มาซิมาทำนายกันตอนแรกนะฮะผมก็บอกไม่ต้องทำนายแล้วให้คุกกี้ทำนายกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทำงานกันแบบนี้ครับแล้วแสดงว่าพี่เอ็กกับพี่แมนก็นั่งตบกันอยู่2คนอ่ะตบกันอยู่นั่นแหละครับแล้วก็จนได้ชื่อเพลงครับก็ตอนนั้นผมนึกถึงเพลง CMC เสียงรัก CMC เสียงรักมักทำนายว่านี่เห็นไหมนี่คือข้อดีของศิลปินไทยฮะเราจะมี reference แม้กระทั่งเป็นเพลงสมัยก่อนอะไรแบบนี้เราก็มากับเพลงป๊อปไอดอลได้ใช่แล้วก็เลยตั้งคุกกี้เสียงไทยซะเลยเพราะตอนนั้นผมตั้งชื่อเพลงกับทุกเพลงเองอะอะไรเงี้ยก็มองว่าเฮ้ยน่าจะเหมาะกับชื่อนี้แหละโหพี่เอทำภาพผมเปลี่ยนเลยนะตายแล้วทุกคนขอโทษเลยนะครับมันเป็นอย่างนั้นจริงครับเพราะว่าคุกกี้เสียงไทย CMC เสียงรักเหมือนเป็นภาคต่อเหมือนกันนะใช่ก็เลยต่อคุกกี้เสียงไทยอะไรอย่างเงี้ยมันก็อยู่ที่แบบที่บอกแล้วว่าทุกอย่างมันลงตัวแหละพอมันเอามาผมก็พอเราทำเสร็จแล้วก็ทำเดโมเขียนเนื้อแปลเนื้อกันแล้วก็ส่งให้ญี่ปุ่นแล้วเราก็บอกญี่ปุ่นว่าขอเราอยากได้เนื้อแบบนี้เพราะว่าเพลงแบบนี้มันจะทำให้คนไทยเข้าใจนะแล้วก็เก็ตในวงกว้างแล้วเขาก็ยินดีแล้วก็อนุญาตให้เราทำเนื้อเพลงแบบนี้ซึ่งผมก็ไม่พยายามที่จะบิดเบือนความหมายจริงๆของเขาด้วย2ผมก็มองว่าอยากให้คนไทยเนี่ยสัมผัสถึงความเป็น BNK48 เขาเป็น48ญี่ปุ่นด้วย AKB48 ก็เลยพยายามหาตรงกลางอย่างที่บอกครับให้ได้ซึ่งเมื่องานนี้รีลีสออกไปแล้วผมก็ดีใจมากๆที่สิ่งที่เราคิดเนี่ยมันก็เป็นอย่างที่เราคิดแล้วเราก็รับปากกับเขาว่าเราจะทำให้เพลงนี้ออกมาสมบูรณ์ที่สุดเสื้อผ้าการออกแบบท่าเต้นอันนี้ใครเป็นคนแบบหรือช่วยกันครับจะมีทีมญี่ปุ่นครับคอยดูให้นะครับแล้วก็ทีมผู้บริหารทีมมาร์เก็ตติ้งก็จะต้องวางเสื้อผ้าชุดก็มีคอนเซ็ปต์แบบญี่ปุ่นแล้วก็มีดีไซเนอร์คอยดูแลเดเวลลอปตัดชุดท่าเต้นก็เช่นเดียวกันครับก็เอาท่าเต้นจากญี่ปุ่นมาแล้วก็มีทีมครูช่วยกันฝึกสอนใช่ครับบล็อกกิ้งก็เช่นเดียวกันครับใช่แสดงว่าอันนี้ก็จะมาจากญี่ปุ่นใช่ครับมันคือท่าอะไรครับพี่ก็คือปั้นโอนิกิริปั้นข้าวปั้นไงโอนิกิริเห็นข้าวปั้นไหมครับปั้นข้าวปั้นโอนิกิริเฉลยแล้วนะเพิ่งรู้นะใช่โอนิกิริข้าวปั้นผมหรือผมอาจจะเป็นคนสุดท้ายที่ผมรู้ก็ได้นะเขาอาจจะรู้กันทั้งประเทศแล้วครับใช่แต่มันเป็นการทำงานร่วมกันด้วยของญี่ปุ่นกับไทยถูกต้องครับทำงานร่วมกันตลอดครับเพราะว่าจริงๆณวันนี้เองเราก็ยังต้องส่งให้ญี่ปุ่นตรวจนะครับเพลงที่เราแปลใช่ครับยังทำงานกันอยู่ครับแต่ว่าเราทำงานกันเข้าใจกันมากขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ตอนนั้นเนี่ยผมอยากรู้อย่างนี้พี่เอว่าตอนที่ BNK48 เอาตั้งแต่ตอนพอเริ่มต้นแล้วก่อนจะมาถึงตัวคุกกี้เสียงไทยเนี่ยฝึกร้องฝึกเต้นหนักขนาดไหนก็ใช้ได้นะฮะเพราะตอนนั้นจริงๆงานก็ยังไม่ได้เยอะครับพอรับมาเสร็จแล้วบริษัทก็ต้องดูแลนะครับเพราะว่าเขาจะมีการดูแลน้องๆก็จะมีเทรนนิ่งร้อง3วันเต้น4วันหยุด1วันแต่ว่าหลังเลิกเรียนนะก็ประมาณช่วง 6 โมงถึง 3 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับช่วงเย็น 4-5 ชั่วโมงเหมือนเรียนนอกเวลาเหมือนเรียนพิเศษอะไรพิเศษซึ่งเด็กๆยุคนั้นในรุ่นหนึ่งเราก็จะมีทั้งเรียนยังไม่จบเรียนจบแล้วยังอยู่มัธยมปลายอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีหลากหลายมากเพราะฉะนั้นช่วงหลังจากเลิกกิจกรรมที่เขารับผิดชอบในหน้าที่ของลูกที่ดีในคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาก็ต้องมาให้เวลาในการเทรนนิ่งซึ่งมันก็จะมีสลับกันร้องเต้นอย่างเงี้ยครับก็จะซัดกันอยู่ตรงนั้นอย่างนั้นใช่แล้วอย่างที่บอกว่าตอนเรารับเข้ามาออดิชั่นเข้ามาเด็กๆก็ไม่ได้เป็นน้ำเต็มแก้วเด็กแก้วเปล่าบางคนอาจจะได้มีทักษะที่จะร้องได้ดีมากๆหรือว่าเต้นได้เก่งมากๆก็เราก็ต้องอายุเท่าไหร่อ่ะพี่ถ้าเราจะรับแบบกลุ่ม
จำจริงๆมันไม่มีจำกัดเลยนะตอนนั้นผมว่าตอนที่เรารับเข้ามารุ่นหนึ่งเนี่ยน้องซัดจังรู้จักซัดจังนะลูกครึ่งญี่ปุ่นแล้วเนี่ยเด็กสุด อายุประมาณ ตอนนั้นน่าจะ13-14มั้ง โอ้ ใช่แล้วก็มีเปียมมีซัดจังมีโมบายอะไรเงี้ย ครับ เด็กๆเลยอ่ะใช่ แล้วอายุที่มากสุดคือ แก้วนะน่าจะ19-20ใช่ครับช่วงนั้นนะ ก็แสดงว่าจริงๆเรนจ์ 20 อายุของสมาชิก เด็กวัยรุ่ BNK น ก็ได้หมด ได้หมดเลยครับตอนนั้นเราไม่มีอะไรตายตัวเลย ก็อย่างที่บอกนะไปที่คุณสมบัติแรกถ้าเป็นแบบที่พูดก็โอเคใช่ครับแต่เขาก็ต้องรับผิดชอบทุกอย่างนะเพราะว่าการเป็นไอดอลเนี่ยมันจะต้องเดดิเคทชีวิตเลยแล้วกันถ้าเป็นชาวร็อกคือขายวิญญาณขายวิญญาณขายวิญญาณ แล้วถ้า BNK ก็คือก็ต้องเดดิเคทคือทุ่มเททุกอย่างให้กับการทำงานในการเป็นไอดอลครับมันสู้มากมันใช้พลังเยอะมากๆที่จะต้องทำทุกอย่างครับมันคือความท้าทายของน้องๆใน2ปีแรกที่พี่เอเล่าว่า BNK48 อาจจะผมใช้ว่ายังไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรแล้วกัน ใช้คำนี้ก่อนครับมีน้องๆท้อไหม โอ้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับผมว่าสำคัญมากๆเลยคือสิ่งนี้แหละอะไรที่จะยึดโยงให้เขาอยู่กับเราแล้วไปด้วยกันกับเราแล้วครูใหญ่ทำยังไงครับสำหรับในการปลอบประโลมกับน้องๆเด็กๆคือจริงๆผมว่าทำงานร่วมกันนะครับกับทั้งทีมบริหารด้วยคุณต้อมด้วยแล้วก็ช่วยพยายามสร้างความเชื่อมั่นและกันในฐานะผู้บริหารเนาะว่าเราจะต้องทำ BNK48 ให้ประสบความสำเร็จให้ได้สร้างความเชื่อมั่นก่อนใช่ไหมแล้วก็วาง policy นโยบายให้ทุกคนได้เห็นว่าเราจะไปด้วยกันแบบไหนใช่ไหมฮะแล้ววางแผนด้านการตลาดนี่ไล่เป็นทีมนะนี่คือจากข้างบนลงมานะนโยบาย policy philosophy สร้างความเชื่อมั่นใช่ไหมครับผมก็มารับช่วงต่อใช่ไหมที่จะต้องพาสิ่งนี้ให้กับเมมเบอร์ทุกคนเห็นสิ่งเดียวกันกับเราพร้อมกับการพัฒนาใช่ไหมครับพัฒนาพวกเขาในทุกมิติใช่ไหมครับแล้วก็เป็นจุดศูนย์กลางของความเชื่อนี้ให้ได้เพราะว่าผมว่าในระหว่างทางเด็กที่มีความฝันเนี่ยเด็กก็ยังอย่างที่บอกเด็กคือเด็กเนาะยังไม่ได้รู้เลยว่าโลกข้างนอกเป็นยังไงใช่ไหมอย่างน้อยผมก็อยู่ในวงการมาตอนนั้นก็20 กว่าปีละเราก็เห็นอะไรมาเต็มไปหมดใช่ไหมเราก็เอาสิ่งที่เรามีนี่แหละมาถ่ายทอดให้น้องๆฟังทุกวันในช่วงนั้นจริงๆผมว่าคำว่าไอดอลเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่แบบว่ามีสาวๆผู้หญิงมาขายครีม ใช่ไหมขายครีมนี่นั่นนี่ช่วงนั้นนะเราก็บอกพวกเธอไม่ได้มาขายครีมนะแล้วตอนนั้นคำว่าไอดอลจริงๆก็ยังไม่ได้ถูกรับรู้กันอย่างแพร่หลายจริงๆว่ามันคืออะไรกันแน่จริงๆครับเราก็ต้องถ่ายทอดสิ่งนี้ให้กับเมมเบอร์ทุกคนพร้อมกับความฝันและความเชื่อมั่นแล้วต้องดึงเข้ามามันก็จะมีห้องกึ่งห้องแหละเขาก็จะมีแบบว่าผมก็จะคอยเป็นที่ปรึกษาน้องๆครับมีอะไรก็เล่าให้ฟังแล้วฟังเสร็จแล้วก็สะท้อนกลับไปหาเขาแล้วก็ปลอบใจเขาแล้วก็ให้กำลังใจเขาสู้ต่อไปครับมีเด็กงอแงไหมโอ้ผมว่าปกตินะเยอะใช่ไหมปกติครับใช่แต่ว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเรายังรู้สึกว่าสิ่งที่เขามีอยู่ในใจตั้งแต่วันแรกที่เข้ามายังอยู่ในใจเขาว่าไม่หายไปไหนอ่ะเราต้องดึงสิ่งนี้ออกมาผมเชื่อว่าเราไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงปัจจัยภายนอกที่เราคุมไม่ได้ถูกไหมเราไม่สามารถจะไปบังคับใครได้ให้มารักเราแต่ผมว่าสำคัญคือเราต้องรักตัวเองเราต้องดูแลตัวเองและรู้ว่าเรารักอะไรเราต้องการอะไรแล้วทำตัวนั้นออกมาผมว่าอันนี้มันคือสิ่งที่น่าจะเป็นอีกหนึ่งคอแก่นหนึ่งของเราเลยนะในการดูแลน้องมันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับหมายถึงในความฮิตของเพลงคุกกี้เสียงทายมันทำให้เกิดอะไรขึ้นบ้างทั้งสิ่งที่พี่คาดไว้และสิ่งที่ไม่ได้คาดไว้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างก็ไปที่ไหนแล้วกันก็ได้ยินเพลงนี้เนาะเพื่อนๆศิลปินดาราก็เต้นเพลงนี้ใช่ไหมเด็กๆใส่ชุดนี้อะไรอย่างนี้นะตามที่ทั่วไปอะไรอย่างนี้ครับแล้วน้องๆเราก็มีโอกาสได้เล่นดนตรีขึ้นเวทีโชว์สเตจจนไปถึงแบบว่าเวทีไหนไปจับมือนายกอะไรอย่างเงี้ยใช่มันมีช่วงนึงใช่ไหมจับมือนายกด้วยเหมือนนายกเชิญไปถูกไหมขึ้นไปพบกับราชวงศ์ด้วยผมว่าผมแบบว่ามันไปไกลมากจริงๆครับผมว่าแบบมันเกินสิ่งที่เราฝันแล้วเราบอกว่านี่เห็นหรือยังทุกๆคนเรามีหน้าที่ทำสิ่งนี้ให้ดีที่สุดความสำเร็จมันคือการที่เราทำงานออกมาแล้วอย่างภูมิใจที่เหลือคือหน้าที่ของเพลงหน้าที่ของงานแล้วเราทำต่อนั่นคือโบนัสของเราละมันพีคอยู่นานนะมากเลยใช่ไหมประมาณเป็นปีเป็นพรีเซนเตอร์เป็นเอนดอร์เซอร์ของใดๆคุณต้อมก็ไปวิ่งขายโฆษณาเดินอ้าปากปั้ง BNK ปุ๊บโอ้โหสินค้าเข้ามาเต็มไปหมดเลยเงี้ยคือจากอย่างนี้พุ่งไปอย่างนี้เลยใช่ครับแสดงว่ามันเป็นปรากฏการณ์จริงๆครับคือความสำเร็จมันมาทุกด้านถูกครับทีนี้มันก็จะมีอีกเรื่องนึงแหละพอความสำเร็จมาทุกด้านมันก็มาพร้อมกับงานที่หนักหน่วงขึ้นแน่ๆถูกไหมฮะเพราะว่าเด็กๆอย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้มาพร้อมความฝันแต่ยังไม่รู้ว่าจะประสบความสำเร็จเมื่อไหร่ครับก็ต้องสู้แล้วต้องดึงไปจุดศูนย์กลางพาไปให้ได้วันที่มันกราฟมันพุ่งขึ้นแบบนี้รับมือทันไหม
นี่สิ่งที่ผู้ใหญ่มองถูกไหมฮะ ครับ อันเนี้ยคืออีกหนึ่งสิ่งความท้าทายแล้วกันที่จะต้องรับมือกับสิ่งพวกนี้ให้ได้จริงไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ตัวศิลปินเอง ๆใช่ความ ทีมงานเอง ทีมงานทุกคนทั้งหมดเลยครับว่าเราจะต้องจัดการรับมือสิ่งนี้ยังไงบ้างเพราะเราคือทีมเดียวกันทั้งหมดแล้วปรับตัวกันหนักไหมฮะก็ถือว่าเป็นความท้าทายอีกหนึ่งอันของเราเหมือนกันฮะวันที่ไม่สำเร็จก็เป็นความท้าทายอย่างหนึ่งวันแรกที่ยังไม่ประกาศเลยคือความท้าทายครับพอประกาศแล้วมีคนสมัครก็ความท้าทาย uh-huh. ออกมาไม่สำเร็จก็ไม่ท้าทายสำเร็จมากก็ท้าทายเนี่ยมันอยู่วันนี้ตลอดมันคือ challenge ของเราตลอดเลยโปรเจกต์ตลอดเลยเนาะใช่ครับมันอยู่นิ่งไม่ได้อะมันบอกว่าเฮ้ยเราชิลแล้วเราไม่ทำอะไรเลยไม่ได้แล้วน้องๆทำยังไงกับหรือพี่ๆทำยังไงกับปรากฏการณ์นี้ที่มันเกิดขึ้นรับมือกับมันยังไงก็ต้องทำให้เขาเห็นว่าโอกาสแบบนี้ในชีวิตหนึ่งเนี่ยมันแทบจะหาซื้อไม่ได้ด้วยเงินแล้วกันและหลายคนเดินเข้ามาในวงการเพื่อที่จะมีสิ่งนี้กันทั้งนั้นครับถูกไหมฮะผมว่าโอเคแหละเรามีความฝันเราอยากจะประสบความสำเร็จเราอยากจะมีเป็นอยู่ในที่แสงเนาะที่มีแสงอยากจะแบบว่าได้อยู่ในสปอตไลท์ใช่ไหมความสุขของคนมีฝันเนาะแต่วันเมื่อไปถึงจุดนี้แสงที่มันแรงนะสปอตไลท์ที่มันสว่างที่มันกว้างมันก็มาพร้อมกับอะไรที่มันต้องภาระแล้วกันหรือหน้าที่ที่เราต้องทำเพื่อสิ่งนั้นผมก็บอกเด็กๆว่าถ้าทำไม่ได้ให้มันตายตรงนี้แหละก็รอมาตั้งนานแล้วรอมาตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอก็เราทำงานหนักฝึกหนักเพื่อสิ่งนี้ไม่ใช่เหรอทำสิ่งนี้ที่ก็อยู่ตรงนี้แล้วมันก็มาตรงนี้แล้วอ่ะก็ไม่ได้ก็มันนอนตายตรงนี้แหละผมก็สอนเด็กแบบนี้อะไรเงี้ยอย่างผมครูเนี่ยไม่เคยจะตายทีพูดหลายครั้งแล้วก็ยังอยู่เลยเนี่ยก็ยังไม่เลิกทำเลยก็ยังทำตลอดเวลาผมว่าอันนี้สำคัญที่สุดแล้วนะเพราะเรารู้ว่าบางครั้งเราอาจจะลืมนะว่าเราฝันอะไรไปอ่ะเมื่อเราเจอสภาพแวดล้อมที่ควบคุมไม่ได้มาส่งผลกระทบกับจิตใจเราอ่ะเราก็จะเริ่มมองว่าเอ๊ะเรามาจุดนี้ทำไมวะเรามาทำไมอ่ะเราได้อะไรขึ้นมาเหนื่อยจังโหมันเข้ามาหมดครับสิ่งที่เราต้องรักษาไว้คือพลังบวกที่ต้องมีให้กับน้องๆทุกคนเมมเบอร์ทุกคนในระหว่างที่เขาเติบโตและต่อออกไปทำหน้าที่เมื่อจุดสูงสุดของที่เขายืนอยู่ตรงนั้นพูดง่ายอ่ะแต่การคอนวินส์มันยากมากนะพี่เอเอาจริงๆนะคือคนเราอ่ะผมเชื่อว่าแบบนี้ว่าเวลาคนเราอ่ะเรามีฝันเนี่ยมันจะเหนื่อยมากเว้ยเวลาที่เราเดินตามมันอ่ะใช่แต่พอวันที่ฝันมันถึงแล้วอ่ะหรือมันประสบความสำเร็จมากๆอ่ะมันจะเหนื่อยอีกแบบนึงถูกครับพี่เอมันจะเหนื่อยอีกแบบนึงแล้วมันจะเป็นความรู้สึกเหนื่อยที่แบบแปลกประหลาดมากนะใช่เหนื่อยแบบทำต่อทำไมวะก็ถึงแล้วนี่อะไรอย่างเงี้ยมันก็พอแล้วนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วคนที่จะต้องคอยประคับประคองกับไอ้ก้อนมวลก้อนเนี้ยผมว่ามันโคตรยากเลยนะตัวพี่เองผมว่าก็น่าจะต้องใช้พลังงานสูงส่งก็นะก็ผมเป็นคนพลังงานเยอะมากๆอย่างที่เอเจอเนาะเราพลังเยอะมากแล้วเราก็จริงๆด้วยตัวเราเองมีอย่างที่บอกพอเล่าประวัติวงเราอะเราตัวเราไม่เคยยอมแพ้เราไม่เคยยอมแพ้ความฝันตัวเองอะก็ใช้จากสิ่งที่เราเจอเราบอกเด็กเสมอว่าเราไม่ใช่ครูเราเป็นพี่เรียกพี่ก็ได้แต่ว่าสิ่งที่เราให้อ่ะมันคือประสบการณ์ที่เราเจอมาตลอดชีวิตแล้วถามว่าเรามาถึงวันนั้นถึงวันนี้เราก็ไม่เคยยอมแพ้มันนะเรายังทำมันอยู่เลยอ่ะยังมีความสุขที่ลุกขึ้นมาทุกวันแล้วแบบจะทำต่อให้เราอยู่ตรงไหนก็ได้ไม่สำเร็จวันนี้วันหน้าก็สำเร็จแต่อย่างน้อยอ่ะมันได้ทำแล้วอ่ะดีกว่าคิดว่าทำไม่ได้แล้วก็ไม่ได้ทำยังไม่ได้ทำเลยถูกป่ะได้ไม่ได้ยังไม่รู้เลยก็ทำสิพอทำแล้วเห็นว่าได้แล้วเป็นยังไงไปต่อสิเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยผมก็ต้องทำอย่างเงี้ยครับกับเด็กๆในทุกๆรุ่นที่เกิดขึ้นในช่วงแรกๆสมกับเป็นครูใหญ่ ก็ครับก็ประมาณนั้นเลยอะไรเงี้ยก็ถือว่าใช้พลังเยอะแต่ว่าเรามีความสุขนะแล้วผมเวลาเห็นเด็กๆพัฒนาประสบความสำเร็จแรกๆเนี่ยผมไปยืนร้องไห้ข้างเวทีตลอดอ่ะก็ไปยืนแบบภูมิใจกับพวกเขาด้วยว่าที่เขาสู้กันมาจนถึงวันนี้ก็เนี่ยเขาก็ได้ในสิ่งที่เขาตั้งใจนะเรารู้สึกว่าทำไมเรามีความสุขจังที่ได้มอบสิ่งนี้ให้กับใครก็ได้ที่มีความฝันแล้วเราก็รู้สึกว่ารักในสิ่งนี้มากๆอ่ะเรามีสิ่งนี้แล้วเราชอบอย่างเช่นวันนี้เชอร์ปรางมาถึงวันนี้เราเห็นเขาแล้วแบบชมเขาทุกครั้งที่เจอบอกยูเก่งมากนะดีใจกับยูด้วยนะเวลาเจอเด็กๆที่รุ่นหนึ่งที่ graduation ไปครับผมเจอเขาเนี่ยครูสนับสนุนเธอตลอดนะครูก็อยากให้เธอเติบโตไปเป็นไอดอลที่มีคุณภาพทำสิ่งที่รักมีแต่สิ่งเนี้ยรู้สึกว่ามันก็มีความสุขในตัวเราดีนะมันก็เหมือนกับเป็นการรีเฟกกับมาหาตัวเราด้วยครับอย่างรุ่นแรกอ่ะมีสมาชิกกี่คนครับพี่น่าจะถ้าอย่างเป็นทางการขอโทษนะถ้าพูดผิดจำไม่ได้เพราะว่าตอนนั้นเรามีสัก30ได้มั้งครับแต่ว่าช่วงแรกๆก็จะมีเมมเบอร์บางคนที่ออกไปก่อนเทอร์มิเนตก่อนอะไรเงี้ยจะมีคิดแคทอะไรเงี้ยที่ออกไปก่อนมีซินที่จำได้นะแล้วก็มีแบบว่าอะไรหลายคนนะครับที่ออกไปก่อนประมาณสัก 4-5 คนอะไรเงี้ยครับก็เลยแล้วที่ผมเหมือนผมไปอ่านเจอหรือได้ยินมาบอกว่าจะมีตัวจริงอะไร16คนอะไรแล้วที่เหลือมันคืออะไรฮะอันนี้มันคืออะไรเล่าให้ผมฟังโอเคจริงๆนะระบบ
48ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ AKB เนี่ยก็คือจะมีซิงเกิลหลักนะที่บอกซิงเกิลนี่แหละ ครับ ตามดั้งเดิมนะดั้งเดิมเนี่ยจะมีใน1เพลงเนี่ยจะมี16คนอ๋อใน1เพลงซิงเกิลนึงจะมี16คน16คนร้องใช่ร้อง16คนนะ1เพลงครับคุกกี้เสียงไทยก็ร้อง16คนและมีเซนเตอร์1คนแค่นักร้องนำเซนเตอร์คือนักร้องนำก็เปรียบเทียบกันง่ายๆกันนะนักร้องนำแล้วก็มีซ้ายขวาครับก็อยู่ข้างๆประกบแล้วก็ถอยไปแถว2แถว3 16คน16คนใช่ครับแล้วที่เหลืออีก10กว่าคนล่ะก็จะเป็นก็ไม่ได้ติดที่ว่าเซมบัสึครับก็จะไม่ได้ติดเพลงนี้ถ้าง่ายคือว่าก็คล้ายเป็นเกนอันเดอร์หรือว่ายังไม่ได้เข้ามาถูกเลือกอยู่ในเพลงนี้ก็ยังเป็นทนีกับเราเป็นอันเดอร์อยู่ที่สมาชิกใน48เรานี่แหละใช่ครับเพราะฉะนั้นทุกซิงเกิลเนี่ยก็มีความตื่นเต้นในระบบเหมือนกันเพราะว่าทุกซิงเกิลก็จะมีการประกาศว่าใครจะได้มาเป็น16คนในเพลงนี้ครับสมมุติถ้าเรามีเด็กในรุ่น30กว่าคนใช่ไหมครับ30คนแล้วกันแต่เพลงนึงอ่ะมีได้แค่16คนแสดงว่าอีก10คนจะต้องผิดหวังครับแต่ยังถือว่าเป็นสมาชิกมีสมาชิกอยู่ในวงอยู่แต่แค่ไม่ได้อยู่ในซิงเกิลนั้นอยู่ในซิงเกิลนั้นซึ่งในซิงเกิลนั้นจะมีอะไรบ้างก็เขาก็จะได้มีเป็น PR มีมิวสิกวิดีโอใช่ไหมครับได้ไปออกเดินสายไปขึ้นสเตจโชว์แต่โดยทั้งหมดโดยรวมแล้วเนี่ยที่เหลือก็จะได้ขึ้นสเตจโชว์เหมือนกันครับไปโชว์ตามงานต่างๆตามอีเวนต์เป็นโรดโชว์ใดๆก็จะปรับจาก16เหลือ6คนเป็นเซตโรดโชว์6คนอย่างเงี้ยครับมีการปรับเป็นเซตโรดโชว์อีก6คนเพราะไป16คนต้นทุนจะสูงนิดนึงใช่ไหมใช่ครับก็ได้เป็นซิงเกิลใหญ่อะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นแสดงว่าผมสรุปตามความเข้าใจผมนะพี่แสดงว่า BNK แต่ละรุ่นเนี่ยมีประมาณสักเต็มประมาณการก่อนสมมุติยกตัวอย่างรุ่นแรกประมาณสัก30สมมุติ30คนเนี่ยแต่พอมี1ซิงเกิลเนี่ยจะมีแค่16คนที่ได้เป็นตัวจริงใช่เหมือนฟุตบอลเลยเราไปแข่งที่เหลือก็คือเราเรียกว่าก็ยังเป็นสมาชิก BNK48 แต่เป็นตัวสำรองสำหรับซิงเกิลนั้นใช่แล้วพอมีซิงเกิลใหม่ก็จะมีการคัดเลือกใน30คนนี้แหละใช่อีกครั้งหนึ่งคนที่เป็นเซนเตอร์ในเพลงนี้ก็อาจจะไม่ได้เป็นก็ได้แล้วคนที่เป็นตัวจริงอยู่ในเพลงนี้ก็อาจจะไม่ติดเลยก็ได้แสดงว่าน้องๆใน30คนผมใช้คำว่าเอาแบบเข้าใจง่ายนะก็ต้องพยายามแข่งกับตัวเองตลอดเวลาใช่แล้วครับเพื่อที่จะเป็นตัวจริง ในทุกๆซิงเกิลนี่คือระบบของ48เลยครับมันสู้นะผมจะบอกว่านี่ไงที่ว่าออดิชั่นมายังไงต้องสู้มากครับเพราะว่าการที่เข้ามาในนี้มันมีระบบที่เราจะต้องอยู่กับที่ไม่ได้เราต้องสู้พยายามพัฒนาตัวเองไปในทุกๆด้านและแฟนๆเนี่ยคอยซัพพอร์ตสนับสนุนน้องๆให้ไปข้างหน้าให้ได้ว้าวผมจะชวนคนดูมารู้จัก culture BNK48 ที่ผมไม่เคยรู้จักอาจจะพอรู้บ้างเอาพี่เอ๊เกริ่นมาละเมื่อกี้ผมไปทีละเรื่องนะได้ครับทีละความหมายนะพี่เล่าให้ผมฟังทีเซมบัตสึครับผมคืออะไรฮะก็คือตัวจริงนั่นแหละครับที่คือเป็นผู้ที่จะต้องออกไปแสดงในเพลงนั้นในซิงเกิลนั้นเราเรียกว่าเซมบัตสึครับเซมบัตสึใช่ครับแล้วมันจะมีอีกคำหนึ่งเคงคิวเซครับเคงคิวเซก็กึ่งก็คือกึ่งว่าเป็นตัวแทนในเพลงถัดไปก็คือมีซิงเกิลรองซิงเกิลที่2ครับซิงเกิลนึงเนี่ยเราจะมี3เพลงมีเพลงหลักแล้วคัพเปอร์ลิ่งซองอีก2เพลงมันคืออะไรฮะคัพเปอร์ลิ่งซองก็คือเพลงซิงเกิลรองนั่นแหละฮะซิงเกิลรองแล้วทีเนี้ยจะมีเคงคิวเซซิงเกิลคือผู้ถูกเลือกลองมาจากซิงเกิลหลักนะจะมีตำแหน่งให้เขาหน่อยนึงบางเพลงก็จะมี6บางเพลงก็มี8บางคนก็มี4แล้วแต่ครับประมาณนี้แต่ว่าซิงเกิลหลักเนี่ย16คนเนี้ยจะร้องเพลงหลักและเพลงรองแรกอยู่ด้วยกันว้าวมีระบบของมันเยอะมากแล้วผมจะได้ยินอีกคำหนึ่งกัปตันปะใช่ไหมกัปตันครับกัปตันคืออะไรฮะกัปตันก็คือผู้ดูแลวงครับจัดการเรื่องงานใดๆของวงใช่เป็นทั้งศิลปินด้วยเป็นเมมเบอร์ด้วยครับเป็นเมมเบอร์ด้วยทำหน้าที่กัปตันก็เหมือนหัวหน้าห้องกัปตันก็เหมือนหัวหน้าห้องซึ่งอย่างรุ่นหนึ่งก็คือเชอปรางใช่ป่ะผมเข้าใจถูกต้องไหมใช่ครับอย่างน้องเชอปรางเนี่ยเราเรียกว่าเป็นกัปตันใช่แต่ตอนนี้น้องเชอปรางถูกย้ายตำแหน่งไปแล้วมาเป็นผู้จัดการวงแล้วชิไฮนินyes เป็นผู้จัดการวงผู้จัดการแล้วไม่ได้เป็นเมมเบอร์ละไม่ได้เป็นเรียบร้อยแล้วประกาศ graduation ไปเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็คือทำหน้าที่ดูแลจัดการ member ดูแลคิวดูแลความประพฤติจัดการงานและ announcement แล้วร่วมวางแผนแสดงว่าจากกัปตันเนี่ยเป็นเหมือนหัวหน้าห้องใช่ผู้จัดการวงเป็นเหมือนครูฝ่ายปกครองคุณครูเลย
คุณครูห้องเลยใช่ใช่ใช่ภาควิชาคณะบดีมือคณะบดี ห้ามแตกแถวนะ ดูแลนะใช่ใช่ครับใช่ครับดูหมดเลยครับใช่ครับเป็นแบบนั้นซึ่งวันนี้เชอปรางเป็นอยู่ตำแหน่งนี้ชิไฮนินครับใช่ก็เวลามีชิไฮนินใช่ผู้จัดการก็คือเวลามีอีเวนต์เชอปรางก็ทำหน้าที่ออกไป announcement ว่าเราจะมีอะไรบ้างมีซิงเกิลมีกิจกรรมนี้โปรโมทอันนี้อันนั้นอันนี้อันนั้นนะมีการขาย merchandise แบบนี้เชอปรางทำหน้าที่นี้กับ public นะครับดูแลเป็นตัวแทนของวงดูแลบริหารจัดการวงหลังบ้านคือความประพฤตินะใครดื้อใครไม่เข้าเทรนใครไม่ฝึกนะใครแตกแถวอย่างเงี้ยจดชื่อมาฟ้องครูใหญ่อีกทีนึงใครไม่ทำงานอะไรเงี้ยนะคอยเช็คแล้วคอยประสานงานเรื่องคิววางแผนรถโชว์นี่นั่นนี่แล้วก็มีส่วนในการเลือกเซนบัสสึร่วมกับผู้บริหารครับใช่เพราะว่าชิไฮนินจะต้องคอยมอนิเตอร์อยู่แล้วถูกต้องครับฉะนั้นก็จะมีสิทธิ์ในการผมไม่ได้มีสิทธิ์ก็จะรู้ว่าใครเป็นอย่างไรใช่ครับใช่ครับนี่แหละแล้วเมื่อกี้ที่พี่เอพูดมาอีกอันนึงอ่ะผมอยากรู้ว่าเนี่ยไม่อะไรนะสำเร็จการศึกษาจบการศึกษาก็คือเหมือนเราเรียนหนังสือเนาะ4 ปีมหาลัยจบได้ปริญญาตรีใช่ไหมครับที่เราก็6 ปีหมายถึงว่าจะสัญญา6 ปีคือรุ่นนึงเนี่ยจะมีสัญญา6 ปี6 ปีครับพอ6 ปีแล้วเนี่ยก็จะต้องจบการศึกษาถึงจะต่อไหมจะเรียนต่อไหมจะต่อก็ได้ก็มาต่อทีละ2 ปีใช่ถ้าไม่ต่อก็ไม่เป็นไรก็จบการศึกษาไปเธอก็ออกไปใช้ชีวิตแล้วก็ไปทำงานอะไรเงี้ยไปทำวิชาชีพทำความฝันอะไรก็ได้อะไรเงี้ยไปเป็นดารานักแสดงไปเปิดร้านกาแฟก็ได้นะอะไรเงี้ยหรือจะขายของได้หมดเลยแล้วสามารถที่จะจบการศึกษาก่อน6 ปีไหมครับมันก็มีหลายปัจจัยครับมันจะมีแบบที่จบการศึกษาก่อนแบบโดยที่มีเหตุอย่างเช่นไปเรียนต่อเมืองนอกสุขภาพใช่ไหมฮะเรื่องของแบบว่าอะไรเป้าหมายที่ไม่ตรงกันหรือว่ามีการทำผิดกฎอย่างเงี้ยครับก็จะมีหลายแบบผมเคยได้ยินมาอันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่าพี่ว่าคนที่เป็นเมมเบอร์ของ BNK48 นะครับมันก็จะมีผมใช้คำว่ากฎระเบียบและกติกาของการเป็นสมาชิกเป็นเมมเบอร์ครับผมมันเป็นแบบที่ผมเคยได้ยินไหมฮะ1คือห้ามมีแฟนอันนี้จริงปะผมว่านี่มันไม่น่าจะจริงทั้งหมดนะครับผมว่าเหมือนที่ผมบอกตอนแรกว่าถ้าเราเดดิเคทกับอะไรและโฟกัสกับอะไรจริงๆจังๆกับ1 สิ่งครับผมว่าคนเรามันมีเวลาคิดได้อย่างเดียวในเวลาเดียวถ้าเราโฟกัสกับมันเต็มที่กับสิ่งที่อยากจะเป็นตามความฝันแล้วให้มันสุดๆผมเชื่อว่าเราจะไม่หลุดโฟกัสนี้เลยเราจะไม่มีเวลาไปสนใจอย่างอื่นถูกต้องว่าแล้วมันทำให้สิ่งที่เขาพยายามตั้งใจมันจะรีเทิร์นกลับมาหาเขาผมว่าอันนี้มันสำคัญที่สุดกว่าทุกสิ่งผมเข้าใจว่าเด็กๆทุกคนอย่างที่บอกเด็กเพิ่งโตนะเด็กสาวก็อยากจะมีความรู้สึกแบบนี้แต่ว่าจริงๆสมาชิก BNK ก็ต้องบอกว่าก็ยังเด็กแบบ ใช่ใช่วัยรุ่นตอนต้นกันทั้งนั้นน่ะใช่ครับเรื่องแฟนก็อาจจะไม่ใช่ priority หลักใช่ครับของเขาอะเนาะผมว่าเราถ้าเราชิฟโฟกัสให้เขารู้ว่าการที่เขากว่าจะออดิชั่นผ่านเข้ามาหลายพันคนเป็นหมื่นคนแล้วเขามาอยู่ตรงเนี้ยใช่ป่ะแล้วเราเดดิเคทสิ่งนี้เพื่อความฝันของตัวเราเองอะผมว่าเราจะได้โฟกัสถูกเพื่อจะได้พัฒนาศักยภาพความคิดมาเช่นของตัวเองและไปในทางนี้ให้มันเต็มที่ให้ดูอย่างที่บอกให้มันดูที่มันได้แค่ไหนแสดงว่าจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าห้ามซะทีเดียวแต่เพียงแค่ยูต้องโฟกัสกับหน้าที่ที่ในเมมเบอร์ของยูใช่ครับแล้วผมว่าถ้าเมมเบอร์เราโฟกัสสิ่งนี้เสร็จแล้วเขาก็จะได้ฟีดแบ็กกลับไปแฟนๆก็รักเขาซัพพอร์ตเขาสนับสนุนเขามีโอกาสได้ติดเซมบัสมีออกงานมีนี่มีหน้ามีอะไรทำเต็มไปหมดเลยผมว่าช่วงชีวิตช่วงหนึ่งของเด็กสาวที่มีความฝันผมว่ามันหาไม่ได้อีกแล้ววันที่โตขึ้นไปแล้วอยู่เรียกสิ่งนี้กลับมาไม่ได้หรอกใช่ไหมเพราะว่าคอนเซปต์เราที่บอกโรงเรียนเรามีแค่6 ปีอยากอยู่ต่อก็ได้แค่ 2-3 ปีไม่เกินแล้วถ้าอยู่อายุมากขึ้นไปเรื่อยๆ30-40โอกาสแบบนี้มันแทบจะไม่มีแล้วมันเรียกกลับมาไม่ได้นะกับอีกกฎหนึ่งแต่กฎนี้ผมส่วนตัวผมชอบนะแต่ผมไม่รู้ว่าคนดูจะชอบหรือเห็น ต่างยังไงนะผมชอบมากว่าเวลาสมาชิก BNK หรือ Member สมมติไปออกสื่อหรือเวลาไปออกงานแล้วถ้าจะต้องถ่ายรูปกับสื่อกับดาราร่วมกันหรืออะไรก็ตามห้ามโดนเนื้อต้องตัว ก็ครับมันเป็นอย่างนั้นจริงๆจริงๆเพราะผมโดนมาแล้ว คือเขาเรียกว่ามี2แบบนะไม่แต่เอาจริงๆพี่เอ๊ะผมชอบผมรู้สึกว่ามันเป็นการโปรเทคที่ดีมากเพราะว่าน้องๆเขาเป็นผู้หญิงใช่อะไรอย่างเงี้ยใช่แต่หมายถึงว่าเรามีกฎนี้ขึ้นมาคือจริงๆไม่เชิงกฎหรอกครับผมว่าเป็นการเคารพซึ่งกันและกันดีกว่า
เนาะของเคารพซึ่งกันและกันเนื่องจากน้องๆเป็นเด็กผู้หญิงแหละที่เอพูดถูกแล้วใช่ไหมน้องๆก็ทำหน้าที่เป็นไอดอลด้วยเป็นตัวแทนแห่งความดีเนาะตัวแทนแห่งความพยายามพลังบวกเพราะฉะนั้นผมว่าสิ่งเหล่านี้มันก็สำคัญเหมือนกันเนาะใช่ไหมแต่ถ้าแบบว่าเขาไปนำเสนออีกแบบนึงมันก็จะทำให้ภาพลักษณ์มันเปลี่ยนไปเหมือนกันน้องๆก็อยู่ในที่ของเขาที่เหมาะสมแล้วและแฟนๆก็อยากให้น้องๆอยู่ในที่ตรงนี้ซึ่งเป็นที่แฟร์ที่สุดสำหรับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยการที่จะแบบไปถ้าไม่ใช่งานนะแต่ต้องไปถูกต้องตัวไปโอบกอดผมว่ามันอาจจะดูไม่ค่อยมันอาจจำเป็นเหรอที่ต้องทำแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่เราชื่นชอบเขาเราซัพพอร์ตเขาเราดูแลเขาก็คือให้กำลังใจเขามันก็ไม่ผิดอะไรหรือถ้ามันอยู่ในการแสดงถูกถ้าทำงานอย่างเงี้ยการแสดงไม่เป็นไรเลยแฟนๆรับได้แฟนๆเข้าใจว่านี่คืองานนี่คือการแสดงกิจกรรมการจับมือ ครับผมอันเนี้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับพี่เอจริงๆผมอาจจะตอบไม่ได้ 100% เอาเท่าที่ผมรู้แล้วกันเนาะจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือ Idol You Can Meet Idol You Can Meet เนาะมันเป็นสโลแกนจากทาง AKB48 อยู่แล้วคุณจะพบเขาได้ครับนอกจากในออนไลน์ต่างๆนานาในงานต่างๆนานายูจะได้เจอเขา face to face ใกล้ๆเลยเป็นกิจกรรมนึงเลยครับที่จะมาคู่กันเพื่อที่จะส่งต่อความรู้สึกดีๆให้แก่กันให้กำลังใจซึ่งกันและกันโอเคไอดอลมอบกำลังใจให้กับแฟนซัพพอร์ตไอดอลถือว่าเป็นคอมมิตเมนต์ร่วมกันซึ่งก็จะได้มีการจับมือกับไอดอลของ BNK48 ถูกต้องครับคำถามผมคือทำไมต้อง8วิครับ ผมก็ไม่ได้เป็นคนร่างกฎนี้เลยก็เลยตอบไม่ได้แต่คาดว่าจะมาจาก48หรือเปล่า ผมเดานะก็8นี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีมั้งฮะหรือว่าเลขสวย Infinity ผมเดานะผมก็ไม่ได้รู้จริงๆพี่เอได้ไปร่วมไหมหมายถึงว่าได้ไปอยู่ในงานไปดูงานครับไปดูงานมัน8วิจริงป่ะพี่จริงครับ8วิจริงๆแล้วเพียงพอไหมพี่เพียงพอสำหรับแฟนคลับไหมก็เขาก็ต้องไปซื้อใบเพิ่มมาอีก8วิแล้วมาเข้าแถวต่อไปวันนี้ขออนุญาตนะผมจะถามสิ่งที่ผมอยากรู้นะก็จริงครับแฟนๆก็ไม่เป็นไรบอก8วิหมดแล้วเดี๋ยวผมไปซื้อมาแล้วก็ไปต่ออีก8วิเข้าแถวใหม่ตอนที่จัดกิจกรรมจับมือครั้งแรกคนเยอะมากโอ้โหผมว่าตื่นเต้นมากมันทำไมขนาดนั้นเพราะว่าไม่เคยมีกิจกรรมแบบนี้เกิดขึ้นไม่มีเลยครับผมจำได้ผมก็ใหม่มากทุกคนใหม่หมดเนาะแล้วก็เราทำกันที่น่าจะเป็นเซ็นทรัลบางนานะครับที่แรกนะฮะผมก็ไปเดินดูกันอะไรกันเนี่ยใหม่มากเลยเด็กๆก็ใหม่ด้วยเด็กก็ไม่เคยแบบหนูต้องจับมือเหรอคะคือยังไงใช่ไหมเราก็ต้องบอกที่เราไปมอบความกำลังบวกให้กับเขานะให้กำลังใจเขานะส่งความรู้สึกดีๆให้กับเขาอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเรื่องใหม่ครับแล้วก็เห็นแฟนๆให้การตอบรับเยอะมากแล้วก็มาจับมือเมมเบอร์ของเราเยอะเลยครับแล้วก็เติบโตมาจนถึงคุกกี้ที่บอกทีนี้เราต้องขยายไปที่ไบเทคนู่นครับเป็นหมื่นเป็นหลายหมื่นใบหมายถึงบัตรจับมือนะใช่หลายหมื่นใบเลยเหรอใช่ครับแล้วน้องๆเขาไม่เมื่อยมือกันทั้งวันเหรอโดนจับมือคนละ8วิก็อย่างที่บอกเขาว่าระบบ48น้องต้องสู้จริงๆใช่ครับพลังบวกต้องมหาศาลจริงๆครับที่จะต้องมอบให้กับแฟนๆพี่แล้วการเลือกตั้งมันคืออะไรการเลือกตั้งก็จริงๆมันเป็นระบบเหมือนกันเนาะของ48 AKB48 เลยก็ในช่วงเวลา1 ปีดีมากเลย1 ปี 2 ปีจริงๆผมก็ไม่ได้รู้ 100% แต่ว่าถ้าที่อยู่ทำงานมาด้วยกันนะก็คือก็จะมีการเลือกตั้งนะครับก็คือหมายความว่าง่ายมากครับก็คือ1เพลงเราจะประกาศว่าปีนี้เราจะมีซิงเกิลนะเนี่ย3เพลงนี้นะโดยที่ปกติเนี่ยใน16คนเนี่ยทางบริษัทชิไฮนินเป็นคนเลือกนะแต่ซิงเกิลนี้เลือกตั้งเนี่ยแฟนๆเลือกเลยครับเลือกเลยว่าใครจะได้เป็นเซนเตอร์ของเพลงหลักไล่มาถึง16คนแรกเพลงที่2 17ถึง34 36 33ถึง48ก็คือเป็นเพลงที่3โดยการที่ทุกคนโหวตให้น้องๆครับแสดงว่าก็จะมีบางเพลงที่ถูกคัดเลือกจากทีมงานและบางเพลงก็จะถูกคัดเลือกจากแฟนๆโดยวิธีการเลือกตั้งมี2อันนะมีอันนี้คือเลือกตั้งนะอีกอันนึงคือเป่ายิงฉุบมีเป่ายิงฉุบด้วยใช่อันนี้คือมาพร้อมดวงเลยมูล้วนๆ คือไม่ต้องเก่งไม่ต้องดังอยู่เบอร์สุดท้ายของเมมเบอร์ก็ได้ถ้าคุณเป่ายิงฉุบชนะคุณได้เป็นเซนเตอร์หมายถึงเมมเบอร์เป่ายิงฉุบกันเองใช่เจ๋งไหมแล้วทำเป็นกิจกรรมอย่างเงี้ยเหรอกิจกรรมเลยเป็นเรื่องเวลามีงานเช่าพื้นที่เวนิวขึ้นมาเป่าแฟนคลับมาเชียร์มาเฮ้แล้วเป่ากันมีรอบ1รอบ2รอบ3รอบตัดเชือกใช่ครับนี่ไงเจ๋งไหมโคตร
ระบบเจ๋งมากผมว่าอันนี้สนุกผมลุ้นทุกปีเลยอ่ะแล้วเราก็บอกไม่ได้เลยว่าใครจะได้อ่ะแล้วก็ตอนนี้เราก็มีทั้ง CGM และ BNK ใช่ไหมก็มารวมกันแล้วก็เป่ายิงฉุบแบ่งสายกันอะไรกันอย่างมองมันแพ้ตกรอบคนที่เป่าชนะสุดคือชนะแล้วก็ได้เป็นเซนเตอร์แล้วก็ไล่เรียงมา16คนแรกก็จะได้ถูกเป็นเซมบัสึในเพลงนั้นเฮ้ยโคตรเจ๋งเลยอ่ะเลือกตั้งก็เหมือนกันเลือกตั้งก็เนี่ยเขาบอกโหวตมาเรื่อยๆตามลำดับถึง40กว่าเนี่ยก็คือตามจำนวนยอดโหวตนะครับเปิดพื้นที่เท่าเทียมใช่โดยทำกิจกรรมใช่ให้มันดูเป็นกิจกรรมของวัยรุ่นไอดอลใช่ร่วมกันโคตรเท่เลยนี่ใช่นอกเหนือจากกิจกรรมปกติซิงเกิลปกติที่เราเลือกอยู่แล้วตามระบบที่มีอยู่แล้วซิงเกิลที่ต้องปล่อยปีละ4ซิงเกิลอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะมีพวกนี้แทรกออกมากับโปรเจกต์พิเศษหรือซิงเกิลพิเศษที่เป็นออริจินอลซองหรือเพลงที่เราแต่งขึ้นมาใหม่ประกอบภาพยนตร์ประกอบซีรีส์ประกอบโปรเจกต์พิเศษอันนี้ก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆใช่ครับผมไม่รู้ว่าครูใหญ่จะบอกได้ไหมอย่างรุ่นแรกเนี่ยที่แบบ outstanding เลยอ่ะมีใครบ้างอ่ะอันที่ผมรู้จักนะจริงๆเนี่ยต้องตัดไปลงนะแต่ก่อนผมเป็นครูใหญ่แต่ตอนนี้ผมอาจจะไม่ได้ดูเรื่องของการเทรนนิ่งเยอะละผมมาทำเมเนจจัดการมากอะไรแล้วก็แต่รุ่นแรกเนี่ยเป็นครูใหญ่อยู่ครับตอนนั้นมีเชอร์ปรางล่ะคนนึงครับมีใครอีกฮะโมบายครับใช่ครับผมออนปันครับปันใช่ครับผมก็พวกนี้แหละพวกที่อยู่แถวๆนี้แหละจะได้ออนเลยพวกนี้แหละรุ่น2รุ่น2สตังครับสตังมายูเนี่ยก็จะประมาณนี้ประมาณอย่างนี้แหละก็คือคนที่เรารู้จักกันรุ่น3ก็ฮูปใช่ไหมเนี่ยคือผมว่าไม่ใช่แค่ผมคนเดียวที่แบบนี้แล้วเราก็ไม่ได้มีไบแอสกับนักเรียนทุกคนแต่ผมว่าเมื่อเขาชายนิ่งออกมาทุกคนสัมผัสได้หมดเพราะผมบอกเด็กเสมอว่าครูไม่สามารถที่จะแบบว่าเอาแสงไปให้เธอได้นะเธอต้องกดปุ่มของตัวเองต่อให้เธออยู่ที่มืดแค่ไหนก็ตามอ่ะถ้าอยู่กดปุ่มให้ตัวเองมีแสงเมื่อไหร่อ่ะคนก็เห็นแหละครับแค่นั้นเองครับผมก็พยายามทำให้เขามีสิ่งนี้ออกมาเรื่อยๆจนอย่างที่บอกก็ที่พูดมาก็อย่างที่เห็นก็เนี่ยใช่แต่อย่างน้อยตอนที่เดินเข้ามาวันแรกเราสัมผัสถึงสิ่งนี้ได้แล้วว่าเราก็มีความเชื่อแหละว่าวันหนึ่งจะเป็นเวลาของพวกเขาเพียงแค่ให้เขาอดทนแล้วก็ต่อสู้กับมันแล้วก็ก้าวข้ามผ่านทุกๆปัญหาแล้วกันนะอุปสรรคที่เราคุยกันเมื่อกี้นะจะดังจะไม่ดังถึงจุดท็อปงานหนักงานเยอะไม่ได้งานผิดหวังเศร้าใจเสียใจอะไรก็แล้วแต่มันคือชีวิตอ่ะมันต้อง learning และเรียนรู้มาถึงวันนึงเวลาเป็นของเราแล้วก็ทำให้มันเต็มที่ทำไม่ได้ก็ให้รู้ไปให้มันตายตรงนี้ซะเพราะรอมาตั้งนานใช่ผมทำอย่างนี้ตลอดจนถึงเด็กรุ่นนี้จากวันแรกที่ถูกพี่ต้อมชวนจนมาถึงวันนี้ครับพี่เอผมอยากรู้ในมุมมองของพี่เอเองนะเป็นไปตามสิ่งที่คาดไว้ยังไม่ถึงสิ่งที่คาดไว้หรือมันเกินคาดไปแล้วมันเกินคาดไปแล้วครับมันเกินคาดผมไปมากๆแล้วครับวันนี้เราคุยกันเรื่องของความยั่งยืนมากกว่าว่าเราจะทำยังไงให้สถาบันของเรายั่งยืนสถาบันของเราเป็นที่บ่มเพาะเด็กสาวข้างบ้านที่มีฝันเนาะพัฒนาตัวเองจนเข้าจบการศึกษาไปเป็นคนที่มีคุณภาพในสังคมอันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะรักษาไว้ให้มากๆและแฟนๆคอยซัพพอร์ตคอยดูแลวันที่มีโอกาสได้ไปพบกับเมนสตรีมมาร์เก็ตมันก็ถือเป็นโชคของเราที่ดีเนาะแต่สุดท้ายแล้วครับระบบนิเวศนี้อยากให้สมบูรณ์นี้ตลอดไปแล้วก็ยั่งยืนต่อไปรู้ว่าความพยายามเป็นยังไงการส่งต่อกำลังใจคืออะไรอะไรที่ทำให้เขามีความสุขอะไรที่ทำให้เขาแบบว่าลุกขึ้นจากความทุกข์อะไรที่ทำให้เมมเบอร์เราสามารถที่จะมีพลังต่อไปผมว่านี่คืออีกหนึ่งบทแล้วกันของ BNK48 ในวันนี้ครับที่จะนำพาความยั่งยืนต่อไปให้กับวงการเพลงโคตรดีเลยดีมากพี่เอแพลนที่จะเกิดขึ้นจากนี้และในอนาคตสำหรับ BNK48 และ CGM48 มันจะมีอะไรให้เราได้ติดตามกันบ้างครับที่ไม่พูดไปหมดแล้วมีเรื่องใหม่มากๆครับคือสเตจโชว์ครับสเตจโชว์ที่คุณเอไปมาใช่ไหมตอนนู้นที่ตอนนั้นผมไปเหมือนคล้ายๆเป็นโรงละครป่ะนั่นแหละเขาเรียกว่าเทเตอร์เทคือสถานที่แสดงบนโรงละครแต่สเตจก็คือโชว์บนเทเตอร์นั้นสเตจโชว์คือโชว์บนเทเตอร์แล้วละครโรงนึงที่มีน้องๆไปโชว์ใช่ไหมซึ่งเรามีสเตจมาแล้ว2สเตจซึ่งสเตจนึงก็มีเซตลิสต์ประมาณ10กว่าเพลงครับก็มีเพลงผสมผสานโดยที่เกิดมาก่อนหน้านี้2สเตจเนี้ยเอาเพลงญี่ปุ่นมา 100% มาแปลครับแล้วก็ร้องแล้วก็เต้นครับแต่สเตจล่าสุดนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับทางญี่ปุ่น AKB48 นะฮะทางผู้บริหารลูกถึงเชอปรางเชี่ยนินของเราเป็นโปรดิวเซอร์นะก็ได้ดำริโปรเจกต์นี้ขึ้นมาคือเป็นออริจินัลสเตจหมายถึงเพลงที่จะโชว์ใหม่แต่งใหม่เป็นของไทยเลยเซตลิสต์มี17เพลงแต่งใหม่10เพลงครับ
แล้ว 17 เพลงที่เหลือคือเป็นเพลงที่เราเอาเพลงเก่ามา cover เพลงออริจินอลมา cover แล้วก็เพลงซิงเกิลนะฮะแต่ความพิเศษคือ10เพลงนี้ฮะ10 โปรดิวเซอร์ในประเทศไทยผมกล่าวได้เลยไหมได้มีใครบ้างครับรัสซี่เก่งทัชยะรัสซี่ก็คือทัชชูคัลเลอร์พี่รัฐพี่รัฐทัชชูคัลเลอร์เก่งทัชยะครับผมก็fucking hero เอฟฮีโร่นะครับก๊อฟซูเปอร์เบเกอร์ครับซูเปอร์เบเกอร์ก็มานะครับบอยก็ครับอัตตาครับเฮ้ยละอองฟองครับละอองฟองต้องมาอยู่แล้วว่าจะถามอยู่นะฮะใช่ครับแล้วก็มีหมดหรือยังนะ7ละใช่ไหมติ๊กเพกาวครับพี่ติ๊กเพกาวด้วยใช่ครับเพราะพี่ติ๊กตอนนี้กำลังทำค่ายที่เป็นไอดอลด้วยใช่ครับติ๊กเพกาวด้วยครับแล้วก็มีคุณบอยโกศิยพงศ์ครับพี่บอยโกด้วยเหรอสุดท้ายฟองเบียร์ครับพี่ฟองเบียร์มาด้วยนี่ไม่ต้องทำอะไรแล้วอ่ะนี่รวมตัวเขาเรียกอะไรรวมตัวท็อปประเทศไทยไว้ในสเตจนี้ใช่ครับออริจินอลสเตจครับโหนี่ขนลุกนี่ขนลุกจริงขนลุกเลยอ่ะใช่ครับแล้วเราก็กำลังโปรดักชันกันแล้วผมก็ดูเรื่องของมิวสิกดีเรคเตอร์ทั้งหมดที่ผลิตขึ้นมาในนี้ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนที่ร่วมด้วยช่วยกันเนาะมาทำสิ่งใหม่ๆกันนะครับกับ Original Stage ครั้งนี้แฟนๆก็ตอบรับดีมากแล้วก็ตื่นเต้นมากๆตอนนี้ผมก็ทำงานไปค่อนข้างจะ 70% แล้วเราก็ได้ทำงานร่วมกับเพื่อนๆน้องๆพี่ๆศิลปินที่เติบโตมากับเราเนาะแล้วก็อยากจะมาช่วยกันสร้างสิ่งใหม่ให้เกิดขึ้นกับพวกเรามี BNK48 ด้วยครับเดือนไหนครับพี่เร็วๆนี้น่าจะไม่เกินปลายปีเราจะมีการแถลงข่าวโอเคใช่แล้วก็สเตจเราน่าจะปีหน้าครับผมซึ่งน้องๆที่จะมาโชว์นี่เป็นรุ่นไหนเป็นรวมกันทุกรุ่นนะครับตอนนี้เชอร์ปรางชื่อนินเราเป็นคนเลือกน้องๆมายูนิตนี้ที่จะเอามาโชว์สเตจนี้นะครับแล้วก็ผมบอกเลยว่าทุกเพลงที่โปรดิวเซอร์ดูแลนั้นไม่ธรรมดาทั้งนั้นเลยครับโหดมากแล้วเป็นเพลงใหม่ที่แต่งใหม่เลยครับไม่ได้มีอ้างอิงอะไรใดๆทั้งสิ้นเป็นออริจินัลของ BNK48 ใช่ครับอันนี้จะรวม CGM มาด้วยปะไม่รวมครับของ BNK อันนี้ของ BNK เลยใช่ครับผมแค่ฟังรายชื่อโปรดิวเซอร์ผมก็ขนลุกแล้วอะโหดมากผมก็ยังไม่เหลือก็ยังไม่คิดจะเชื่อว่าโอ๊ยมันเรานี่แค่อีกหนึ่งมิราเคิลสำหรับผมเพราะผมคิดว่ามันเกิดขึ้นได้จริงๆด้วยเนาะการที่เราเข้าไปคุยกับทุกๆคนแล้วแบบว่าให้ทุกคนมาช่วยกันทำงานสิ่งนี้ผมว่ามันก็อีกหนึ่งมิราเคิลในชีวิตผมเพราะผมว่าอยู่ในวิชาชีพนี้มาก็หลาย10 ปีการทำแบบนี้ผมว่ามันเป็นการที่จะต้องสร้างความเชื่อร่วมกันเนาะแล้วผมว่าแต่ละคนที่เอ่ยชื่อมาท่านทั้งหลายก็อยู่เฉยๆก็ได้แล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วครับพี่ๆครับแต่พี่ๆก็ยังแบบมาช่วยกันแบบที่จะสร้างปรากฏการณ์อ่ะใช่ครับผมว่ามันเป็นสิ่งที่ใหม่มากๆแล้วเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นและท้าทายอีกหนึ่งความท้าทายของผมละที่จะทำสิ่งนี้ให้สำเร็จผมไม่ได้คาดหวังว่ามันจะไปได้แค่ไหนแต่ผมคิดว่าความสำเร็จคือการทำให้มันสมบูรณ์ที่สุดขอบคุณมากพี่เอขอบคุณมากจริงๆขอบคุณมากวันนี้ History ผมแบบเติมเต็มผมเชื่อว่าเติมเต็มทั้งในเรื่องของการเป็นแฟนของ BNK48 แล้วก็ในเรื่องของโมเดล business ด้วยนะเพราะในขณะที่ฟังเนี่ยเราได้ซึมซับโมเดลบางอย่างไปตลอดเวลาผมขอคำถามสุดท้ายได้ไหมครับผมได้ครับเพราะว่าเราพูดถึงตัว BNK เราพูดถึงโมเดลเนาะสิ่งหนึ่งที่เรายังไม่ได้พูดถึงซึ่งผมว่าเป็นผมเชื่อว่าเป็นฟันเฟืองไม่ใช่เป็นฟันเฟืองสิผมว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับ BNK48 คือแฟนๆครับผมเนาะแฟน BNK เขาเรียกอะไรอ่ะพี่มีชื่อไหมจริงๆตอนนี้เรียกแฟนๆแหละครับแต่ว่าแต่ก่อนเขาจะเรียกว่าโอตากันใช่นั่นแหละตอนนี้เรียกแฟนๆละกลับมาเป็นแฟนๆละใช่จะได้อินเทรนด์หน่อยอัพทูเทรนด์เนี่ยทุกคนเรียกแฟนกันหมดเนาะใช่ครับสมมติพี่เอในฐานะที่เป็นตอนนี้พี่เอไม่ใช่ครูใหญ่แล้วใช่ไหมใช่ครับไม่ใช่ละกลายมาเป็นอะไรนะก็มาเป็นมิวสิกดีเรคเตอร์ก็เป็นทีมงานเป็นผู้บริหารจัดการทำงานอะไรเนี้ยก็เป็นหนึ่งในทีมแมเนจเมนต์ใช่แมเนจเมนต์ใช่ครับแต่ว่าในฐานะที่เป็นอดีตครูแล้วกันอดีตครูใหญ่ถ้าสมมติว่าเนี่ยผมเชื่อว่าแฟนๆ BNK48 ตั้งแต่รุ่นแรกๆน่าจะดู EP นี้เยอะนะครับผมอยากบอกอะไรพ่อก่อนก็อันดับแรกอยากขอบคุณก่อนนะครับว่าขอบคุณมากๆที่เห็นน้องๆมีความฝันแล้วก็สนับสนุนพัฒนาโดยความตั้งใจของเขาแล้วกันนะและพวกคุณทุกคนเนี่ยคือผู้ที่จะทำให้เขามีชีวิตมีพลังในการเติบโตครับในการต่อสู้กับระบบ48ที่มันก็ค่อนข้างเข้มข้นแล้วก็หนักหนามากๆกับเด็กผู้หญิงคนนึงนะที่จะต้องไปสู้อะไรกับอะไรที่มันเป็นระบบเนาะแต่เราก็ต้องยอมรับในกติกานะครับนี่คือกติกาของ48
เพราะคุณคือส่วนหนึ่งที่ทำให้พวกเขาก้าวข้ามผ่านระบบไปให้ได้และเอาชนะตัวเองไปให้ได้ก็อยากขอบคุณแล้วก็อยากจะให้ทุกๆคนสนับสนุนน้องๆไปเรื่อยๆนะครับไม่ต่างจากผมที่เห็นน้องๆประสบความสำเร็จผมก็มีความสุขครับต่อให้เราใช้แรงพลังมากแค่ไหนก็ตามมันก็ได้อะไรกลับมากับชีวิตมากมายก็ไม่ต่างจากทุกๆคนที่ซัพพอร์ตน้องๆในรูปแบบใดๆก็ตามนะครับผมว่าสิ่งนี้มันทำให้คุณก็จะได้พลังบวกกลับไปและถ้ามันต่อยอดกลับไปเรื่อยๆผมเชื่อว่าระบบนี้จะอยู่กับประเทศเราได้อย่างยั่งยืนนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากครับสุดท้ายตอนนี้ผลงานพี่ยังไงบ้างนะฮะตอนนี้ครับผมเราก็ละอองฟองจริงๆละอองฟองก็มีอัลบั้มแล้วกันนะครับเราทำอัลบั้มก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันที่เรามีโอกาสได้พี่เต้งเนาะก็ให้เราทำอัลบั้มนะครับในยุคสมัยแบบนี้แล้วเราก็ยังเชื่อมั่นว่าละอองฟองก็เป็นพลังบวกด้านหนึ่งความสุขด้านหนึ่งของทุกๆคนไม่เคยตายไปไหนอยู่บนเวลาแบบนี้แหละเวลามันก็หมุนไปเราก็อยู่บนนี้แหละแล้วผมก็จะฝากละอองฟองแล้วกันครับเราจะเล่าเรื่องให้คุณฟังว่าจริงความสุขมันอยู่ที่ตัวเรานี่แหละหาใกล้ๆแค่นี้เองซิงเกิลใหม่จะออกมกรานี้ปีหน้านะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าซิงเกิลนี้น่าจะกลับเป็นการเดบิวต์อย่างเต็มตัวจริงๆของเราในยุคนี้จริงๆครับให้รู้ว่าพวกเราอยากจะมอบความสุขให้คุณอยากให้ทุกคนเห็นว่าความสุขความรักแพชชั่นมันไม่ตายไปไหนครับอยู่กับเราอยู่กับทุกๆคนขอให้สิ่งนี้อยู่กับทุกๆคนนะครับขอบพระคุณมากพี่เอขอบคุณมากๆขอบคุณพี่เอมากที่มานั่งฟังผมคุยตั้งนานนะขอบคุณทุกๆคนที่อยู่ที่นี่ด้วยนะขอบคุณมากครับพี่เออาจจะดูเว้นเว้อไปหน่อยนะแต่ว่าจริงๆก็ขอบคุณทุกโอกาสแล้วกันครับขอบคุณมากครับพี่เอขอบคุณครับขอบคุณครับเริ่มมาจากไหนครับพ่อระเบียบวาทศิลป์60กว่าปีที่แล้วมันจุดเริ่มต้นมันมาจากตรงไหนครับก็คือตะกี้พ่อกับแม่นี่สิไปเป็นพระเอกนางเอกอยู่วงครูบาอาจารย์ของคุณพ่อนะคือคณะแม่แซงแสงอรุณครับหมายถึงคุณพ่อคุณแม่เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ของพ่อเอ๊ะแมนพ่อระเบียบคุณแม่ดวงจันทร์คือหลังจากไปเป็นพระเอกนางเอกอยู่วงครูบาอาจารย์แล้วบัดนี้ก็พ่อแต่งงานกันแล้วปุ๊บครับก็ได้ลูกชายคนนึงคนแรกก็คือพ่อเปียเป็นพี่ชายพ่อครับพ่อเปียครับก็หลังจากได้ลูกชายปุ๊บก็ด้วยความว่าเพิ่นก็ถือว่าเพิ่นเติบโตแล้วก็เลยอยากทำวงอยากเฮ็ดวงเจ้าของคือสมัยก่อนการเฮ็ดวงมันก็บ่ได้ใช้บุคลากรอีหยังมากมายครับแต่ว่าคือสมัยก่อนก็เอาคนที่มีความสามารถคือบางคนตัวคนเดียวเนี่ยคือยังพอเนี่ยพออาจจะเล่น2ตัวหรือ3ตัวเล่นทั้งอำมาตย์เล่นทั้งตัวโจ๊กเล่นทั้งตัวพญาก็ได้จังซี่นะคือแต่ก่อนเขาเจ้าสิเล่นกันจังซั่นตอนนี้ก็พ่อขอแยกออกมาว่าสิมาเฮ็ดระเบียบบัดนี้เพิ่นเรียกว่าจักสิใส่ชื่อว่าจังได๋ชื่อเราก็ชื่อคุณพ่อเราชื่อระเบียบอยู่แล้วครับบัดนี้ด้วยความว่าแม่ผู้อุปถัมภ์เพิ่นอยู่จังหวัดเลยเพิ่นว่าพ่อระเบียบน่ะคือเป็นคนเว้าจาดีจังซี่นะครับเพิ่นก็ว่าถ้างั้นก็ใส่วาทศิลป์ไปเลยระเบียบวาทศิลป์ไปเลยมันก็เลยเป็นที่มาคำว่าระเบียบวาทศิลป์จากปี2507เป็นคณะแรกครับที่มีวัยรุ่นเอาวัยรุ่นมาเล่นเอาวัยรุ่นมาเล่นเป็นคณะแรกของประเทศไทยที่เอาวัยรุ่นมาเล่นจนหลายคนสบประมาทไว้ว่าสิรอดบ่เพราะว่าคือเฮาก็1เฮาก็รับบ่เก่ง2เสียงเฮาก็บ่ดีจังซี่นะครับแต่ด้วยความว่าปีนั้นมันเป็นปีเขาเรียกว่ายุคหยัง90ติมันเป็นสตริงช่วงยุค90เนี่ยเป็นเพลงสตริงมาล่ะเพลงอัลเทอร์เนทีฟมาล่ะแม่นคือสตริงช่วงนั้นก็สิพ่อจำได้กับพวกนี้แหละพวกท่าพวกมอดพวกเตานี่แหละคือมันเป็นอีหยังที่วัยรุ่นเด็กกำลังน่ารักจังซี่นะครับวันนี้พ่อหมอลำมันมีเด็กน้อยมาเล่นมันก็เลยเกิดความแบบว่าแบบจากคนเบิ่งเคยเบิ่งเห็นแต่คนมีอายุเล่นกันจังซี่พอมาเห็นวัยรุ่นเล่นมันก็เลยกลายเป็นความน่าฮักถึงจะไม่เก่งผิดพลาดบ้างแต่เด็กน้อยผิดมันคือให้อภัยได้แม่นบ่ล่ะครับมันเลยกลายเป็นว่าปากต่อปากว่าไปเบิ่งขนาดนั้นไม่ได้พูดงามๆไม่ได้เด็กน้อยหน้าตาดีๆไม่ได้พูดเป็นตาฮักประมาณนี้ล่ะแต่บ่ได้บอกถึงความม่วนแต่มันมีความสดมันมีความแปลกใหม่ประมาณนั้นแต่ว่าห้องดีบ่ดีอีกเรื่องนึงคือสมัยนั้นเฮาก็เอาเพลง90มาเล่นนำเด้เพลงสตริงนี่บ่ครับมอดเพลงเตาเพลงท่าคือเฮาเอามาเล่นบนเวทีหมอลำโอ้ที่นี่คือคันแม่นเอาผู้เฒ่าไปร้องมันก็บ่คือแม่นบ่ล่ะครับวันนี้เฮาเลยมีเด็กน้อยไปร้องมีวัยรุ่นจังรุ่นของพ่อเพราะว่าพ่อตอนนั้นพ่อสิบ่มีพ่อมีพี่ชายพ่อแล้วก็จะมีลูกหลานที่วัยเดียวกันเนี่ยเขามาอยู่นำกันผมเลยมีแต่วัยรุ่นเล่นบัดนี้วัยรุ่นร้องมันเลยกลายเป็นอีหยังแบบ
อาหารตาของ ผู้ใดเป็นคนคิดครับหมายถึงว่าเฮ้ยเฮาไปเล่นเฮาเอาเพลงสตริงขึ้นไปเล่นน้ำดีกว่าจังสิแม่ผู้ใดเป็นคนออกไอเดียพ่อตอนนั้นมันจะมีคู่ฝึกแล้วก็คือเฮาจังพวกพ่อนี่เนาะพ่อก็เป็นวัยรุ่นเนาะครับวัยรุ่นก็มันก็คุยกันว่าเพลงนี้ดังเด้เพลงนี้คนวัยรุ่นหลายเด้คือจังซี่พ่อก็ไปเบิ่งงานน้ำเทคน้ำผับจังซี่ครับแต่กี้มันสิเป็นเทคเนาะเป็นเทคๆเขาไปเทคว่าเพลงนี้คนร้องนำได้หลายจังซี่ก็เอามาเฮาเอามาเล่นเทิงอันเวทีเฮาบ่ประมาณเนี่ยพอเอามาเล่นมันก็ได้อีกกลุ่มหนึงกลุ่มวัยรุ่นอีกจังซี่ครับมันก็เลยกลายเป็นว่าอ้าวก็ได้ทั้งวัยรุ่นได้ทั้งคนวัยกลางคนได้ทั้งผู้เฒ่ามันก็เลยกลายเป็นกระแสช่วงนั้นว่าระเบียบมีแต่วัยรุ่นเอาไปมาคณะอื่นก็เริ่มหาวัยรุ่นมาเล่นหมอลำนำกันบัดนี้แล้วมันค่อยๆผมใส่เข้าไว้อย่างดีมันค่อยๆได้รับความนิยมมายังไงพ่อมันถึงแบบฮิตขนาดนี้จุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงไหนพ่อมีไหมมันก็มีจุดเปลี่ยนก็สิมีเป็นลักษณะที่ว่าคือได้ออกวิทยุแม่นบ่ล่ะได้ออกวิทยุปุ๊บพ่อคือวิทยุคือภาคอื่นเขาเจ้าก็สิบ่ค่อยได้ฮู้จักดอกว่าหน้าตาคนเป็นจังไดครับฮู้แต่ว่าผู้ใดขนาดได้ล่ำมวนล่ำไปแล้วเฮ็ดให้อินให้คนให้นำในฟังในการฟังอยู่น่ะก็คือถือว่าดีครับหรือได้หัวเราะหรือได้สร้างนำจังซี่นะก็ถือว่าดีครับบัดนี้ก็หลังจากที่ว่าคือก็ด้วยความว่าคนอีสานเฮาไปอยู่หลายหม่องหลายทีครับกลับมาบ้านมาเห็นจังซี่ปุ๊บสิว่าไปอยู่สุพรรณก็เป็นเจ้าภาพทางพุ่นก็อยากจ้างไปคือกระจายออกภาคมาเรื่อยๆจังซี่นะครับด้วยความที่ว่ากลับไปบ้านไปเอาบุญบ้านแล้วก็เห็นอยากเอามาคือมาปักหลักปักฐานทางพี่ก็อยากเอาไม้พี่น้องทางพี่เบิ่งจังซี่นะมันก็เลยปากต่อปากมันก็เลยเป็นการกระจายโดยความว่าหมอลำวัยรุ่นครับมันก็เลยได้คือว่าก็เลยได้ออกมาทัวร์แล้วก็ที่นี่เฮามาทัวร์กรุงเทพจังซี่ทั่วกรุงเทพตะกี้ก็สิมีหมอชิดมีจตุจักรที่แล้วก็อีกหลายๆดาวคะนองแนจังซี่นะที่มันสามารถเขาเจ้าจัดงานแล้วก็เอาหมอลำมาลงแล้วที่นี่ก็คนอีสานเนาะก็อยู่พี่ก็พากันห่มไปเบิ่งแล้วก็เริ่มมีกล้องแล้วเด้บัดนี้กล้องเป็นรูปเป็นหยังแล้วก็ถ่ายกล้องถ่ายหยังแล้วก็บัดต่อไปมาก็เห็นกันและกันบัดนี้ก็เลยกลายว่าวิทยุก็เริ่มไปตีข่าวว่าคณะนั้นคณะนี้ดีจังซั่นดีจังซี่รวมไปถึงระเบียบวาทศิลป์ด้วยผู้ใดเป็นพระเอกผู้ใดเป็นนางเอกก็เริ่มกระจายกันไปทางสถานีวิทยุแล้วจังซี่ตอนช่วงนั้นพ่อเป็นพระเอกของคณะก็ถือว่าเป็นตัวนำแต่ว่าจริงๆแล้วพอว่าท่านได้เป็นพระเอกนำเขาเสียอยู่จนว่าเฒ่าปานนี้ป๊าดบ่เชื่อได้เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่เชื่อได้นี่เอาอีหลีรับบทแรกที่แรกน่ะคือสิเป็นตัวประกอบเป็นน้องนางเอกแบบย่างไปนำเขาที่เว้าให้ฟังน่ะคือว่ารับหน้าห้านแน่จังซี่น่ะครับคือก็ได้เว้า 2-3 คำเบิดเรื่องนั่นบัดนี้ก็มาบัดนี้ก็สิมาพอจากเป็นตัวประกอบปุ๊บก็สิมาเป็นตัวลูกตัวลูกเป็นตัวกุมารคืนนึงก็สิรับอยู่ประมาณก่อนนึงนี่ล่ะแล้วก็เว้าแล้วก็นอกนั้นก็คือต้องacting ด้วยบทบาทเอาครับจากนั้นมาก็จังพอเป็นตัวกุมารแล้วปุ๊บก็ได้เลื่อนมาเป็นตัวโกงด้วยความได้เป็นตัวโกงก็ย้อนว่าตัวโกงคนเก่าน่ะเขาเจ้าไปเฮ็ดงานออกจากคณะไปแต่ว่าเขาออกเขาเจ้าก็บ่ได้ตั้งใจสิออกหรอกเขาเจ้าไปคือทุกคนต้องดิ้นรนเนาะครับบัดนี้ก็ไปเบิกเงินเฒ่าแก่มาเฮ็ดบ้านด้วยความว่าเราก็เป็นคนขยันนำคนที่ออกไปเป็นคนขยันคนแข็งแรงเจ้านายก็เลยฮักครับเจ้านายก็เลยบ่ให้กลับบัดนี้เพราะว่าให้เงินไปให้สร้างบ้านอันนี้ก็เลยนึกเห็นความดีเพิ่นว่าเพิ่นให้เงินมาสร้างบ้านแล้วก็เลยบ่อยากถิ่มเพิ่นก็เลยอยู่ก็เลยหาคนที่มีความสามารถหรือวัยเดียวกันกับเจ้าของเนี่ยวัยรุ่นคือกันเนี่ยเพราะว่าวัยแก่น่ะคือมันมีอยู่แล้วเรื่องคนที่มีอายุเล่นลำเรื่องมันมีแล้วแต่ว่าเราอยากหาคนที่มันวัยใกล้เคียงกันที่มันสิได้ใจคนเบิ่งนั่นบ่ล่ะหาก็บ่ได้เฮ็ดจังได๋ล่ะบัดนี้พอแล้วก็ว่าเอาคันบ่มีผู้เล่นก็เล่นเอาโลดแกพอได้วางสิคือเล่นล่ะเล่นมันเล่นได้อยู่ครับแต่ว่าคือตอนปีพ่อเล่นปุ๊บพอเล่นคนสร้างเล่นได้ครับแต่ว่าเล่นคนมักเล่นบ่ได้คนสร้างกับคนมักมันต่างกันดิคือเล่นสร้างจนว่าปาขวดปาหินขึ้นห่านใส่เฮาครับลงเวทีมา
สิไปล้างหน้าปิดน้ำก๊อกปิดก๊อกน้ำรัดเฮาจังซี่ ตะวันเขาเจ้าหยอกเขาเจ้าบ่หยอกเขาเจ้าไล่หนีเลย คือเขาเกลียดจริง แม่น ก็ ก็เลยแม่เฮ็ดจังได๋ไว้คนจังสิมักเนาะบาดนี้ ก็เลยต้องมาศึกษาเบิ่งเฮ็ดจังได๋คนจังสิมักกับบังเอิญเบิ่งได้กิมสิทีวีมันสิมีลิเกได้ออกเนาะ ครับ ทีวีลิเกได้ออกแล้วก็ละครเฮาก็เบิ่งละครทีวีเบิ่งไปเบิ่งมาอ้าวเฮาเห็นอ้าวพระเจ้าคือเล่นดีแท้คือเล่นโกงกันล่ะแต่ว่าคือพอเฮาเล่นเฮาเบิ่งแล้วปุ๊บเพิ่นเล่นโกงแล้วแต่ว่าเพิ่นมีมุกมีตลกจังซี่นะมีมุกตลกไปนำก็ดีตัวล่ะไปเบิ่งลิเกบทแบบนี้ก็ดีตัวล่ะก็เลยได้จื้อเอาล่ะจื้อเอาบทบาทการเล่นในทีวีโกงเรามีมุก ครับ ลิเกเล่นบทลายแล้วตบด้วยมุกจังซี่คนจากคนสร้างเขาก็ได้มาหัวล้อจังซี่ คือเป็นตัวร้ายอยู่เหมือนเดิมบทบาทเป็นคนร้าย แต่เราก็ยังมีความตลกมีมุกสอดแทรกให้คนได้มีอารมณ์ขันกับตัวร้ายของเราไปด้วยคือไปจำมาพ่อไปจำมาจากลิเกกับละครนั่นแหละครับวันนี้ก็มีหมู่เป็นลำซิ่งบัดนี้ก็เลยไปเบิ่งเขาลำซิ่งเขาคือฟ้อนกวนดีแท้ว่าเลยไปจื้อเอาท่าฟ้อนบางท่าแล้วก็มาเบิ่งทีวีเบิ่งคอนเสิร์ตเห็นพี่ตู่อดิเรกเราเต้นบัดนี้เขาเราเต้นแรปแม่นบ่ครับขาปุ๊บปั๊บคือดีแท้จังซี่ครับก็เลยเอาท่าฟ้อนของลำซิ่งมาประยุกต์กับท่าตู่ของพี่ตู่ดิเรกครับมาใส่กันก็เลยกลายเป็นท่าเอกลักษณ์ฟ้อนเจ้าของบัดนี้จากนั้นมาคนก็เลยจื้อท่าฟ้อนเจ้าของแล้วก็ไปเบิ่งระเบียบแล้วมันเป็นอีหยังที่ว่าฮือฮาไปเลยนะแบบว่าตัวโกงระเบียบไปเบิ่งตัวโกงผู้นี้เด้อเป็นตาสั่งทั้งเป็นตาอยากหัวเป็นตาอยากหัวเป็นตาสั่งท่าเต้นก็กวนประมาณนี้ประมาณนั้นก็เลยกลายเป็นเอกลักษณ์ของพ่อเอกลักษณ์เจ้าของก็สั่นก็บ่แปลกหรอกครับพ่อเพราะว่าคันพ่อถูกคนจดจำในฐานะตัวโกงแล้วพ่อสิพลิกไปเป็นพระเอกยากเด้อบัดนี้แม่นก็คือพระเอกก็ต้องเป็นพระเอกแบบเนรคุณชัดอยู่สุดเป็นพระเอกฟังร้ายแม่นเป็นพระเอกฟังร้ายผมว่าจังซี่เนาะอกตัญญูต่อพ่อต่อแม่ประมาณนั้นแล้วพ่อมาเริ่มแบบผมใส่คำว่าพ่อมาเริ่มดูแลจัดการระเบียบวาทศิลป์อย่างจริงจังเต็มโตนี่ตอนใดครับกับพ่อเปียนี่ปีมันจะเป็นก้อนปีได้นะหลังจากที่ปีก้อนปีที่ไฟไหม้สารกลางหลายๆจังหวัดไหมนั่นแหละคือตอนนั้นพ่อเราก็เริ่มบ่สบายคือทุกเทื่อพ่อยังไปได้อยู่เฮาก็ยังแค่ว่าทำงานตามคำสั่งพ่อจังซี่นะหรือเป็นหูเป็นตาให้พ่อไม่ได้เข้ามาบริหารแบบ 100% ครับขาดก็ได้บ่มากท่านก็ได้บ่ท่านก็ได้จังซี่นะครับพอหลังจากพอเราได้เข้าโรงพยาบาลนอนยาวบัดนี้กระดูกบ่ดีไปได้แน่บ่ไปบ่ได้แน่ครับพ่อกับพ่อเปียพี่ชายแล้วก็ครอบครัวก็เลยมาคุยกันครับเฮ็ดจังได๋ก็คือในเมื่อพอไปบ่ได้เฮาก็ทุกคนก็คือต้องเต็มที่กับงานผู้ใดสิไปผู้ใดสิอยู่ก็คันผู้ใดอยู่หน้างานผู้ใดสินี่ก็คือทุกคนต้องอยู่กับลูกวงลูกน้องจังซี่นะครับก็จากนั้นมาก็เลยได้คุยกันมีหยังก็อันใดที่ปัญหาที่เฮาบ่สามารถที่สิแก้ได้เฮาก็ไปปรึกษาพ่อเพราะว่าคือเรื่องปัญหาเรื่องอุปสรรคต่างๆเฮาใหญ่มากับหมอลำเนาะเฮาก็ไปกับพ่อมื้อนี้เครื่องไฟดับเฮาเอิ้นหาผู้ใดเฮาโทรหาผู้ใดรถพังเฮาเฮ็ดจังไดคืออันนี้ไปบ่ทันเจ้าภาพเฮาต้องคุยกับเจ้าภาพว่าจังไดไปบ่ทันเวลาคือเฮาซึมซับกับจากการที่พ่อเพิ่นบริหารมาแล้วก็เลยได้ตรงนั้นมากับพ่อได้บริหารปุ๊บมันก็เริ่มแบบว่าโอเคมันเป็นการเรียนอีกระดับนึงครับการจากนั้นมาก็ได้บริหารช่วยกันทั้งครอบครัวก็เลยกลายเป็นพ่อเอ๊ะกับพ่อเปียก็คือทั้งสองพี่น้องก็คือช่วยกันดูแลแทนพ่อเต็มตัวครับคืออันนี้พ่อกับพ่อเปียสิอยู่หน้างานไปนำงานเป็นนักแสดงพร้อมเป็นตัวพระตัวร้องตัวหยังก็ไปนำวงตลอดครับอันนี้แต่ว่าพี่สาวกับน้องสาวนี่ก็คือตอนนั้นก็ยังบ่ได้เข้ามาซอยก็มีแต่พ่อกับพ่อเปียซอยเฮ็ดงานกันพี่สาวเพิ่นก็ได้แฟนต่างชาติเพิ่นก็ไปอยู่ต่างประเทศก็มาแน่น้องสาวตอนนั้นก็วัยวุฒิก็ยังบ่ทันได้ก็เลย
ซ้ำกันซอยกัน2คนนั่นล่ะมีหยังก็โทรหากันมีหยังก็ปรึกษากันจังซี่ก็จากนั้นมาก็เริ่มประสบการณ์ก็เริ่มหลายแล้วก็เริ่มอยากพัฒนาวงขึ้นไปตามความรู้สึกเจ้าของว่าพ่อบ่อยู่แล้วเด้ก็คือเฮาเฮ็ดได้แล้วจังซี่นะเฮามาบริหารแล้วเฮาก็อยากซื้อหยังอยากปรับปรุงอันใดอยากพัฒนาอันใดเฮาก็คือคุยกันแล้วก็เฮ็ดเอาเลยจังซี่นะบัดนี้พ่อก็หลังจากพักวงพ่อก็ไปหาเบิ่งงานตามอากาซ่าตามโชว์คาบาเรตามสยามเนรมิตอีหยังต่างๆที่มันคือเห็นคนว่าอยู่หันนั่นดีอันนั้นดีเพราะว่าตะกี้คือมันสิมีพวกเขาเอิ้นพวก PP เพิ่นเป็นพวก LGBTQ แม่นบ่ล่ะเขาจะว่าเธอคือบ่ไปเบิ่งอันนั้นอันนี้พาเธอแบบว่าได้มาปรับปรุงพัฒนาพวกครูฝึกก็เป็นนี่กันหัวหน้าพาไปเบิ่งอันนี้เนี่ยถ้ามันมีอันดีๆมาใส่วงเฮาประมาณเนี่ยก็เลยไปเบิ่งก็เห็นเขาเจ้าเฮ็ดเด้เฮ็ดจังได๋สิมีจังได๋สิไปอยู่เวทีเฮาได้จังฮอเหินเดินอากาศสลิงจังซี่นะครับดำดินขึ้นมาจังซี่ไฮโดรลิกจังซี่เฮ็ดจังได๋เฮาสิได้เห็นคณะอื่นบัดนี้มันมีคณะอื่นมาเฮ็ดบัดนี้เฮ็ดก่อนเฮาครับเฮาก็เลยก็เลยไปปรึกษาเพิ่นผู้เจ้าจ้างสร้างได้จังซี่นะครับดีว่ามันเป็นพี่เป็นน้องกันหัวหน้าวงก็ได้ปรึกษากันคุยกันก็แนะนำกันได้ไปมากก็เริ่มมาเฮ็ดสลิงเฮ็ดไฮโดรลิกขึ้นมาไฟแสงสีอันใดมันดีเบิ่งตามพับตามเทคเฮาก็ไปเบิ่งราคาอันใดซื้อได้ก็ปรึกษาผู้ที่เขารู้เขาเห็นก็เอามาจากเล็กจากน้อยก็กลายเป็นแบบว่าเพิ่มไปเรื่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆเพิ่มความยิ่งใหญ่ผ่าจากเฮาใส่ผ้าธรรมดาผ้ายืดธรรมดาผ้าสีธรรมดาในการตัดชุดบัดนี้มันก็มีผ้าของเมืองจีนเข้ามาบัดนี้ครับมีเกล็ดมีเหลื่อมมีลายมีหยังเฮาก็ไปหาเบิ่งซื้อมาตัดแต่ว่าตอนนั้นการใส่กากเพชรน่ะคือได้แรงบันดาลใจมาจากพี่ไก่สมพี่ไก่วรายุทธแม่นตอนนั้นไปเล่นราชินีหมอลำครับละครช่อง3บ่ล่ะครับบัดนี้ก็เห็นเขาเจ้าเอามาเฮ็ดเป็นมงกุฎเป็นเครื่องประดับว่าคืองามแท้จังซี่นะเฮาก็จังได้ไปหาซื้อตามอนุสาวรีย์อีหยังประตูน้ำจังซี่ครับก็ไปซื้อเริ่มมาปัดจากเป็นผ้าสีผ้ายืดหรือเหลื่อมธรรมดาเฮาก็เริ่มมีเพชรมีพลอยมีหยังมาประดับประดอยเฮ็ดให้ของมันแบบดูแล้วมันแพงขึ้นจังซี่นะแสดงว่าการเปลี่ยนพัฒนาของระเบียบวาทศิลป์เนี่ยคือจุดเริ่มต้นจริงๆเนี่ยคือมันไม่ใช่อยู่ๆแล้วพลิกฟึบไม่ใช่มันค่อยๆเปลี่ยนไปแต่พ่อจะเป็นคนที่พยายามคิดว่ามันจะต้องเปลี่ยนอะไรอันนี้ถ้าอยากให้มันดีขึ้นต้องทำยังไงแล้วพ่อก็จะไปดูที่นั่นที่นี่ที่โน่นอย่างเงี้ยเหรอแล้วเอามาประยุกต์เข้ากับวงตัวเองคณะตัวเองแม่นครับมันเปลี่ยนแบบเห็นชัดเจนของระเบียบวาทศิลป์นี่ที่แบบว่ารูปแบบมันเปลี่ยนไปจากเดิมแบบชัดเจนเลยนี่พ่อมันประมาณจากปีที่แล้วประมาณช่วงไหนครับพ่อจะนึกออกว่าที่แบบมาเปลี่ยนแบบอลังการมีคนหลายชุดอลังมีสลิงมีโชว์มีอย่างสิบ่รู้ว่าจำได้บ่ปีราชินีหมอลำปีพี่ไก่ในละครกับพี่ไก่นี่แหละกับเกือบ20 ปีแล้วประมาณ20 กว่าปีเนาะ20 กว่าปี20 กว่าปีว่าตอนนั้นคือพ่อเฮาได้รับเกียรติจากพี่ไก่ให้ไปร่วมแสดงเฮาก็ต้องพัฒนาวงเจ้าของเด้เพราะว่าเฮาสิได้เพิ่นขายหน้าบ่ได้บ่ล่ะเฮาก็เริ่มปรับชุดก็ต้องตัดให้มันดูดีขึ้นครับเวทีก็ต้องมีแสงสีแบบว่าหลายขึ้นจังซี่แสดงว่าคันจังซี่นี่ผมเฮาเว้าได้บ่ครับพ่อว่าจุดเปลี่ยนที่เฮ็ดให้ระเบียบวาทศิลป์เปลี่ยนรูปแบบไปโดยชัดเจนที่สุดนี่แรงบันดาลใจก็มาจากละครเรื่องราชินีหมอลำนี่แหละครับคือก่อนหน้านั้นมันสิเป็นของการบันทึก VCD วิดีโอเนาะแต่ก่อนวิดีโอจังมา VCD เนาะจาก EVS คือ EVS นี่คือเขาเจ้าสิแบบว่าพออัด VCD ปุ๊บเขาจะติจ้างแสงสีไม่เฮาโดยที่ไม่ใช่ของเราเพราะต้องการให้งานหรือเวทีออกมาให้มันยิ่งใหญ่แม่นบ่ล่ะวันนี้พอเฮาเห็นเพิ่นจ้างมาแล้วมันก็งามประเด็นในวงเฮาแบบว่าแกนขึ้นมีแบบความมาตรฐานขึ้นก็เริ่มหาเงินซื้อมาเป็นของเจ้าของตัวบัดนี้จากนั้นมาปุ๊บบัดพอมันเกิดความยิ่งใหญ่เกิดขึ้นปุ๊บพี่ไก่ก็จังเห็น
ครับอ๋อแสดงว่าเฮาเริ่มเปลี่ยนมาก่อนหน้านั้นแล้วครับคือเปลี่ยนหลังจากอัด VCD อัดอย่างแล้วปุ๊บบัดนี้ว่าบัดนี้พอมันมาเปลี่ยนตอนที่ว่าเราจะได้แสดงละครนะราชินีหมอลำนะเขาก็จังมาแบบว่าอัดให้มันเต็มขึ้นมาอีกราชินีหมอลำเนี่ยทีมงานบอกว่าปี48ใช่ไหมปี2548ครับประมาณนั้นก็ตีไป20ปีครับ20ปีพอดี20ปีที่แล้วแสดงว่าพ่อเปลี่ยนปุ๊บพี่ไก่ไม่เห็นแห้งที่ต้องไปเล่นละครแห้งย่อมบ่ได้บัดนี้เดี๋ยวสิขายหน้าเขาก็เลยจัดเต็มเลยครับแล้วหลังจากนั้นก็เลยกลายเป็นรูปแบบใหม่เว้าได้บ่พ่อครับเป็นรูปแบบใหม่ของระเบียบวัฒนศิลป์ครับมีน้องเต้ายองครับมาหลังจากที่ก่อนโควิดแหละครับก่อนโควิดเต้ายองเขามาอยู่นำมันเลยกลายเป็นอีหยังที่แบบว่าโซเชียลนำไปตีพอนำไปตีปุ๊บก็เลยได้มาออกสื่อต่างๆครับก็เลยได้รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่หลายในวงการหลายคนหลายท่านวันนี้ก็เลยกลายว่าพ่อรู้จักกับพี่นวัดบ่ล่ะครับพี่นวัดเราก็มีไอเดียมีความคิดว่าเราก็เบิ่งงานก่อนเพราะหลังจากรู้จักกันปุ๊บเราก็ที่แรกเราก็รู้จักได้ตัวบุคคลแต่งานยังไม่ได้ดูประมาณนั้นนะครับพอเราไปเบิ่งงานเราก็เลยเกิดความว่ามันก็แปลกใหม่นะมันก็ไม่ใช่หมอลำธรรมดาประมาณนั้นแล้วก็พี่ลองเอามากับนางงามดูไหมเราก็เลยวางซี่ก็เลยมันก็ดีนะพี่นวัดเราก็จะได้แบบว่าแฟนคลับนางงามครับเห็นกับศิลปะวัฒนธรรมของคำว่าหมอลำบ้างประมาณนั้นก็เลยได้พอดีคิวว่างพอดีก็เลยได้เอกกันกับที่แรกก็ยังคิดยากคือว่าคือคำว่าแกรนเนาะคำว่าแกรนเรามันหมอห้ามเราสิเฮ็ดได้ซ้ำใดเนาะเฮาสิเฮ็ดถึกใจเพิ่นบ่เนาะก็ยังพากันวันๆกลัวๆอยู่ครับด้วยความที่ว่าในเมื่อเขาทางพี่นวัดให้เกียรติเฮาก็พยายามที่จะคุยกันกับทีมงานเฮาว่างานละมันแบบนี้เฮาต้องวางสคริปต์จังใดต้องเฮ็ดแบบใดมันจังสิให้คำว่าคนไม่ได้ดูถูกหมอลำจังซี่นะสุดยอดเป้าหมายพ่อในการทำระเบียบวาทศิลป์มันคืออะไรตอนนั้นเป้าหมายก็คือพ่อก็บ่ได้คาดหวังอย่างสูงเด้เอาแค่ว่าคนภาคอีสานเฉพาะคนอีสานเนี่ยครับคือขอให้เห็นงานเฮาขอได้จ้างงานเฮาครับเพื่อให้สมาชิกลูกน้องมีงานทำทุกมื้ออยู่ได้เอาแค่6เดือนพ่อจังซี่ครับก็ออกพรรษาเนาะตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาประมาณ7เดือนคือหลังเมษานี่ปกตินี่ก็คือสมัยก่อนก็คือหลังสงกรานต์แล้วก็คือมันจะเป็นงานบังไฟเนาะครับมันก็อันนั้นก็เริ่มบ่มีแล้วก็คือเนี่ยประมาณ7เดือนตอนแรกคิดจังซั่นคิดแค่นั้นอยากให้คนเห็นหมอลำอยากให้คนรู้จักหมอลำอยากให้ทีมงานมีอยู่มีกินครับแต่กี่ว่าเคยคาดหวังว่าอยากออกทีวีครับอยากให้รายการต่างๆมาเชิญบ้างเพราะว่าตะกี้เฮานางอิจฉาเขาเจ้าว่าลำตัดก็ได้ออกเพลงอีช้อยก็ได้ออกลิเกก็ได้ออกเพลงเหนือคือวัฒนธรรมเหนือก็ได้ออกหมอลำคือบ่มีผู้ใดเอิ้นไปนี่มันก็หน่อยใจด้วยเนาะครับก็เลยบ่ได้คาดหวังตัวนั้นเพราะว่าเฮาฮู้ว่าคำว่าหมอลำนี่คือจินตนาการทุกคนก็คือเชยมากประมาณนั้นนะเชยมากเฮาก็โอเคบ่เป็นหยังก็ขอให้ว่าคนอีสานจ้างแต่ละเดือนเนี่ยก็ขอให้20กว่างานขึ้นก็พอแล้วจังซี่นะผมถามพ่อหน่อยสิปีพีคสุดที่คิดว่าระเบียบวัฒนศิลป์ที่ปีที่พีคที่สุดเลยคือปีไหนปีพีคสุดเนี่ยตั้งแต่จนมาถึงปัจจุบันเนี่ยปีที่แบบเรารู้สึกว่ามันโหงานเยอะสุดดังสุดรายได้มากสุดอะไรอย่างเงี้ยพ่อก็น่าจะเป็นปีเอกกับมีแก่นกับบิ๊กเมาน์เทนมาพร้อมกันก็เพิ่งหลังโควิดครับหลังโควิดเพิ่งหลังโควิดมาประมาณสัก3ปีครับเพราะว่านี่ก็คือคิวแบบว่าบ่ได้เลยจังซี่นะครับคิวบ่ได้เลยแล้วก็ที่นี่แล้วเฮาอัพราคาเจ้าภาพเพิ่นก็โอเคจังซี่นะครับสมัยก่อนก็คือคำว่าพีคกับพีคก็คืองานก็ธรรมดาอยู่ก็คือก็เต็มทุกมื้อล่ะเพียงแต่ว่า
คำว่าชื่อเสียงมันยังไม่ได้ไปถึงระดับแบบว่านักธุรกิจหรือผู้บริหารที่บ่เคยติดตามหมอลำเลยจังเสีย ครับ แต่พอหลังจากนั้นมาปุ๊บมันทำให้เรารู้ว่ามาจากผู้บริหารโรงแรมผู้บริหารระดับประเทศที่เรารู้ว่าเขาไม่ได้ดูหมอลำหรอกแต่พอบอกว่าพอระเบียบที่แรกเขาก็คิดว่าเขาเจ้ากะทิทักทายตามมารยาทซื่อ ครับ ตัวไปแนะนำนี่พ่อระเบียบบางคนอาจกะทิสวัสดีครับกะทิงงว่ามันไผล่ะระเบียบคืออหยัง ครับ แต่วันนี้พ่อไปเขาเจ้าไปบอกอยู่ไสเว้าอยู่ไสแนะนำอยู่ไสเขาเจ้าก็เขาเจ้าก็ยังมีคำถามพ่อต่อ ครับ เป็นไงบ้างครับมันตอนนี้งานเยอะไหมนู่นนี่นั่นก็แสดงว่าเขาเจ้าฮู้จักเฮามันเลยกลายว่าถือว่าเป็นความภาคภูมิใจแล้วก็ถือว่ามันเป็นเฮ็ดให้แบบว่าวงการหมอลำครับ ผมอยากถามรายละเอียดของระเบียบวาทศิลป์ในบัดนี้พ่อตอบได้พ่อตอบบ่ได้เพราะเป็นหยังเด้อครับ ครับ อันนี้เพราะว่าผมเชื่อว่าคนดูหลายๆคนเนี่ยน่าจะอยากรู้อะไรที่มันเป็นผมเชื่อว่ามันอินไซต์ของระเบียบวาทศิลป์ ครับ ระเบียบวาทศิลป์สมมุติซุมือนี่จะจองคิวระเบียบวาทศิลป์เนี่ยควรจะจองล่วงหน้าสมมติอยากจะจองระเบียบวาทศิลป์ไปเล่นเนี่ย ครับ ต้องควรจะจองล่วงหน้าสักกี่ปีพ่อ ครับถ้าแบบว่าอยากได้วัน ครับ เสาร์อาทิตย์หรือวันนักขัตฤกษ์ ครับ สงกรานต์ปีใหม่ลอยกระทง ออกพรรษา ครับ จังซี่ก็คือ2ปีอย่างต่ำ 2 ปีนะครับ อย่างต่ำนะครับ อันนี้คืออย่างต่ำนะครับ แต่ว่ากันคิดว่าแต่ว่าพูดถึงลอยกระทงนี่คือลอยกระทงปีใหม่เนี่ยคือยังไงมันก็ต้องเข้าอยู่แล้ว ครับมันไปถึงปี72แล้วเหมือนพ่อบอกตอนนี้ แม่ครับ แต่ว่าเอาเป็นว่าถ้างานเทศกาลกับวันหยุดหน่อยเนี่ยอยากลองแยบมาถามดูเนี่ย ครับ แยบถามคิวล่วงหน้าสัก2 ปี ครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าจะเอาปีเนี้ยยังไม่ต้องโทรก็ได้ ครับถ้าว่าปีนี้ก็ แม้แต่วันธรรมดาก็ยังยากอยู่ปีนี้แต่ว่าปี69 70เนี่ยวันธรรมดาก็ยังอยู่ พ่อซุ้มมือนี่อันนี้ระเบียบวาทศิลป์เนี่ยงานจ้างต่อโชว์นึงเนี่ย ครับ พ่อคิดเรทอยู่ที่เท่าไหร่ ก็สตาร์ทที่ระยะทางไม่เกิน200 โล จากไหนนับจากขอนแก่นหรือกรุงเทพ นับจากหมายถึงว่ามื้อนี้พอยุ่งเทพ ก็จะนับจากกรุงเทพ ครับในกรุงเทพมื้ออื่นที่ไปไสยัง สมมติพรุ่งนี้ไปอยู่ สมุทรปราการ สมุทรปราการหรือเอางี้เอาไกลหน่อยสมมติพรุ่งนี้ไปอยู่สงขลาสมมติ ก็จะต้อง200เมตรจากสงขลา200กิโลเมตร 200 กิโลเมตร คัน200กิโลเมตรนี่คิดราคาเท่าไหร่ครับ 200 กิโลเมตรก็ประมาณไม่ใช่200 กิโลเมตรก็คือประมาณ 380,000 380,000อันนี้คือทั้งคณะ ทั้งคณะ แล้วก็คือที่พ่อบอกคือตั้งแต่3 ทุ่ม ครับ ไปจนถึง6 โมงเช้า ครับ 380,000 ครับไม่เกิน200 โลนะ ไม่เกิน200โลถ้าเกิน200กิโล มันก็จะบวกค่าน้ำมันไป400,000ยังขึ้นเหนือเราก็500,000ยังเสีย550,000ก็แล้วแต่ว่าเพราะว่าบางครั้งเราอาจจะต้องทิ้งวันไป2 วัน เพื่อเดินทางไปและเดินทางกลับ ประมาณนั้น มันก็เท่ากับว่าเสียโอกาสในการโชว์ ใช่ แต่ไปนี่เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าเวลา9 ชั่วโมงเต็มๆล่ะ ครับ แล้วก็คือคณะไปทั้งคณะ300 กว่าชีวิต ครับ พ่อแล้วคณะระเบียบวาทศิลป์300 กว่าชีวิตเนี่ยไปหามาจากไหนครับพ่อ ไปหาคนมาจากไหนคือเอางี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง300 กว่าชีวิตนักดนตรี เริ่มต้นตั้งแต่คนขับรถ คอนวอย แล้วก็แดนเซอร์นักดนตรีศิลปินครับแล้วก็พวกคอสตูมพวกแม่ครัวพวกคือทุกแผนกอยู่ในที่สำเร็จออกมาเพื่อจะนำโชว์ขึ้นเวทีได้บนเวทีเนี่ย1โชว์เนี่ยขึ้นบนเวทีเนี่ยประมาณคืนนึงเนี่ยกี่ชีวิตนักดนตรี20ครับแดนเซอร์120ครับเป็น140ใช่ไหม เหมือนฝึกคณิตศาสตร์พ่อไงไม่รู้ แล้วก็ตัวศิลปินก็ประมาณ40 คนประมาณโอ้โหไม่รวมคอนวอยเนาะไม่รวมพวกคอนวอยครึ่งเลยก็ตีประมาณสัก100 กว่าคนน่ะครับใช่100 กว่าคนแล้วมีคนลาออกบ่อยไหมพ่อก็คนที่จะออกก็คือ1ผิดกฎผิดระเบียบนี่คือเราต้องเชิญออกครับ2ก็คือคนสุขภาพไม่ไหวคือใจรักอยู่แต่สุขภาพไม่ได้เพราะว่ามันเคลื่อนทีเนาะครับถึกแดดถึกลมถึกฝนถึกฝุ่นจังเสียบางคนก็แพ้อากาศแพ้ฝุ่นแพ้อากาศก็บ่สามารถ
ไปต่อได้ ครับ มันก็มีคนเข้าคนออกตลอด บางคนก็ใจสู้ก็คือป่วยหาหมอ ครับ ดีขึ้นกลับมาทำงานป่วยอีกไปหาหมออีกจังซี่ก็มี กฎเหล็กเลยของทีมงานระเบียบวาทศิลป์กฎเหล็กเลยที่ห้ามฝ่าฝืนเด็ดขาดถ้าฝ่าฝืนคือไล่ออกคือ คืออบายมุขกับสิ่งเสพติด ผิดกฎหมาย ครับเพราะว่าจะเป็นคณะพอหรือทุกคณะคือ ฮะ จะเพราะว่าบางคนถ้ากินเหล้าเมายาเสียการเสียงานผลงานบ่ได้ อันนี้ก็บ่ได้แล้วก็ยิ่งคนขับรถเนาะ ครับ คนขับรถเพราะว่ามันทำให้แบบว่าเสียงาน เพราะว่าเกิดก็จะไปตรวจฉี่ตรวจหยังตามด้านเกิดในเสียเวลาเสียงานประมาณเนี่ย แต่ก็จริงนะ เพราะว่าโชว์ที่มีทุกวันน่ะ ครับ สุขภาพการดูแลตัวเองเป็นเรื่องสำคัญมากๆ แสดงว่าขันอบายมุก ครับ มีปั๊บออกทันที ก็ ขันเสียการเสียงาน ก็จะเตือนก่อน ครับ เลิกได้ไหมหยุดได้ไหมก็ประมาณนั้น ฮะ แต่ว่ามีการทำซ้ำโอเคแล้วก็แสดงว่าคุณทำหยุดไม่ได้คุณเลิกไม่ได้ ก็ให้คุณไปใช้ชีวิตหรือไปอยู่ตรงที่มันสามารถทำในสิ่งที่คุณอยากทำได้ประมาณนั้นนะ อันนี้คือกฎเหล็ก ครับ ผมถามมุมตรงกันข้ามเราสมมติคนอยากเข่ามารวมกับระเบียบวาทศิลป์เหลือเกินบ่ว่าสิเป็นตั้งแต่ค้อนว้อยพอขั้วค้นขับรถแดนเซอร์นักดนตรี หรือแม้กระทั่งอยากสิมาเป็นศิลปินนี่ต้องแบบใดจังสิสามารถสิพ่อสิเขามาพ่อครับ ผมอยากมาเฮ็ดงานกับพ่อจังสิแหม คืออันดับแรกคือใจรักก่อน ครับ คันใจมากแล้วคือมันต้องรู้จักว่า มันไม่ใช่เรื่องง่ายในการที่เราจะต้องเดินสายแต่ละวันคือ ครับ ต้องเรียนรู้เลยว่ามื้อนี้อาจจะพอฟุ้นพอนะเพราะว่าคือทุกอย่างมันมีเบื้องหน้าเบื้องหลังให้คนได้เห็นอยู่แล้วบ่ล่ะ ครับ มื้อนี้ลมพายุเวทีพังมื้อนี้ฝนตกศิลปินหมอลำหอบของหนีน้ำมื้อนี้รถติดตมติดลมคือทุกคนสิเห็นชีวิตของบ่ว่าจะนำเสนอโดยวงพอเองหรือหลายๆวง ครับ ทุกคนต้องรู้แล้วว่ามันต้องลำบาก อืม ใจรักกันคุณใจรักว่าคุณสิรับสถานการณ์ที่พวกคุณเคยเห็นได้ ครับ ก็คืออยู่ได้ ครับ ครับคือเขามาเรื่องอย่างอื่นเฮาค่อยมาสอบกันทีหลัง ครับ เอาใจมาก่อน ส่วนที่เหลือก็เป็นเขาเรียกว่าความสามารถพิเศษในแต่ละด้าน แมน อ่า ครับเพราะว่าโอเคเจ้าอยากมาเฮ็ดอีหยัง ครับ เฮาก็เบิ่งความสามารถเขา ม รู้จักอยู่บ่ว่ามันบ่ได้สุขสบายการมาอยู่กับวงหมอลำ ครับ บางคนก็รู้บางคนบ่รู้ก็อยากลองจังซี่ แต่ลองเขาก็ต้องบอกกันว่าถ้าจะลองต้องอยู่ให้ครบเทอมเด้อ ครับ อยู่ให้ครบเทอมหรือถ้าอยู่ไม่ได้จริงๆก็ให้บอกอย่าแบบว่าออกกลางคันหรืออย่าแบบว่าหนีไปซื่อๆ ครับ ถ้าหนีไปซื่อๆมันอาจจะมีคดีติดตัวน้ำก้นก็หมายถึงว่า ถ้าบังเอิญวันนั้นคุณออกไป แล้วของเพื่อนหาย หมู่เขาก็สิเพ่งเล็งได้ว่า คนที่หนีไปนั่นล่ะ แม่น อาจจะเป็นผู้ต้องหา แม่น รายแรก ครับ แสดงว่าคนสิพ่อที่คนที่พ่อจะคัดเข้ามาอยู่ในระเบียบวาทศิลป์เนี่ย ก็ไม่ง่ายในการที่จะเข้ามา ครับ ก็ต้องดูหลาย ๆ อย่าง ก็ดูเบิ่งหลายๆอย่างว่าสิมาอยู่ในตำแหน่งหน้าที่ใดจังซี่นะครับ ครับ ในการเดินทางของระเบียบวาทศิลป์เดินทางโดยอย่างครับ ก็จะรถบัส5คัน รถบัสนี่คือคนบุคลากรพวกแดนเซอร์ พวกนักดนตรี พวกศิลปิน กินนอนก็สักว่ากินนอนทั้งบนรถบัสทั้งรถบัส เอา นั่ ร น ถ แหละ เป็นบ้าน เอาร้านค้าเป็นครัว แต่บัดนี้คือการเดินทางพวกเฮาสิมีเลี้ยงลูกน้องอยู่มื้อเย็นเลี้ยงข้าวลูกน้อง ทุกวัน ทุกวัน เพราะว่ามันเป็นเวลาที่ทุกคนต้องมารวมกัน แต่ว่าตอนเลิกนี่ทุกคนไปไผไปมั่นศิลปินก็ไปรถส่วนตัวเจ้าของ ครับ คอนวอยก็เฮ็ดงานรถบัสก็สมาชิกขึ้นแล้วก็ทยอยออกไปก็ไปจอดตามปั๊มตามหยังก็คือร้านอาหารหยังก็ตามส่งตามสั่งก็พากันกินไปแต่ตอนแลงตอนเย็นเนี่ยก็คือ 6:00 นแลงเนี่ยก็คือเฮาสิมีทีมงานคอยเฮ็ดกับข้าว ครับ เป็นหม้อไว้1ข้าวหุงข้าวไว้ให้ อืม ก็คือมื้อเย็นนี่คือต้องเลี้ยง พร้อมหน้าพร้อมตา ครับ อันนี้เป็นการอยู่การกินและการเดินทาง ครับ อ่า แต่ว่าการซ่อมการอยู่นี่ก็คือ กินนอนอยู่บ้านหัวหน้า ครับ เขาเสียเป็นหอพักไว้ให้ลูกน้องอยู่หอนี่ก็คือแดนผู้หญิงหอนี่คือแดนผู้ชายห้องนี่ก็คือเป็นห้องพักอาจารย์นักดนตรีทางนี้ก็เป็นของศิลปิน
แต่ว่าอันนั้นเฮาสิเลี้ยงอยู่3คาบ ครับ เช้าเที่ยงแลง ก็คืออยู่กินครบกับเฮานี่แหละ แม่นบางเทื่อก็เลิกอีก ครับ อยู่2เดือนซ้ำเอาบุญ2เดือน อ่า ตามไฟอยู่กับเฮาเบิ่น เอาบุญเรียกเอาบุญก็คือเหมือนบ้านเรามีบุญทั้ง ทุกวัน ทุกวันน่ะนะ ซ่อมนักปันใดครับพ่อคณะระเบียบวาทศิลป์หมายถึงว่าซ้อมร้องซ้อมเต้นซ้อมเล่นดนตรีมันซ้อมนักกันปันใดหรือว่ามันเล่นสุกมืออยู่แล้วมันบ่มีเวลาได้ซ้อม ไม่คือปกติก่อนออกงานเนี่ยเฮาซ้อมอยู่2เดือน ซ้อมเต้นเพราะว่าคือแต่ละปีเฮาสิเปลี่ยนสคริปต์เพลงกันบ่ล่ะ ครับ เปลี่ยนเพลงเป็นหยังก็คือซ้อมตั้งแต่1 สิงหาจนว่าฮอดมือบางเทื่อก็2เดือนกว่าจนถึงวันที่เราจะเริ่มออกงาน แสดงว่าหมายถึงว่า1ปีเนี่ยเราจะมีช่วงซ้อมเต็มเนี่ยประมาณสัก2เดือนกว่า แมน ๆและพอเราซ้อมเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้2เดือนกว่ามันจะเอาไว้ใช้ทั้งปี แมนก็บ่ถือว่าใช้ทั้งปีอาจจะออกไปได้ประมาณก่อนปีใหม่ ครับ เราจะมีเพลงใหม่มามีเพลงที่กำลังเป็นกระแสมา ครับ หรือเพลงที่เราออกไปแล้วไปนำเสนอแล้ว มันไม่ตอบโจทย์คนดู ครับ เขาอาจจะมาตัดมาเปลี่ยนเอาเพลงใหม่ไปแทนเท่ากับซ้อมกลางทาง ก็ซ้อมกลางทางระหว่างทาง ข้างบทก็ว่าไป กับอีกเรื่องหนึ่งผมอยากรู้มากพ่อเพราะว่าผมไปเบิ่งวิดีโอพ่อเนาะลองระเบียบวาทศิลป์ก็เบิ่งตามคลิป YouTube นี่แหละ ครับ มีจักชุดครับ หมายถึงว่าเสื้อผ้าไหมป๊าดระเบียบวาทศิลป์ไหม เพลง อลังการคักเด้โชว์หนึ่งนี่ แต่ละโชว์ของเฮาก็อยู่ประมาณ30เพลง30เพลงก็ขั้นต่ำก็อยู่ประมาณ30ชุด30ชุด30เซต30เซตเซตละ40จังซี่นะ เปลี่ยนทุกเพลง ครับ เปลี่ยนทุกเพลงเลย ทุกเพลงครับ พ่อมีเทคนิคจังไหนอันนี้ผมขอเป็นความรู้หน่อยปะสมมติแดนเซอร์เขาวิ่งเข้าหลังเวทีฟึบเขาต้องเปลี่ยนเนี่ยมันเปลี่ยนยังไงพ่อ40คนเปลี่ยนแบบปุ๊บให้ทันเพลงใหม่ออกมาอย่างเงี้ย คือเขาจะมีล็อกไพล็อกมันเนาะคือก็เขาต้องเตรียมว่าชุดไหนอยู่ที่1ที่2ที่3มีมาร์กไว้ ครับ เขาก็จะแขวนไว้ว่าลงมากปุ๊บพอต้องถอดชุดนี้ใส่แล้วที่การคืออย่างแดนเซอร์วิ่งเขาจะใส่บอดี้เต็มตัว ครับ เขาสามารถที่จะถอดแล้วก็ อ๋อ ใส่ โอเคเขาเหมือนเขาใส่อันเดอร์แวร์ที่มันเป็นบอดี้สูท ใช่ เต็มตัวไว้อยู่แล้วฉะนั้นเวลาถอดชุดออกมันก็ไม่โป๊ะ ใช่ ก็คือใช้ความเร็ว ความเร็วเป็นของปีศาจ ใช่ ถอดปุ๊บสวมปั๊บถอดปุ๊บสวมปั๊บผู้ใดเป็นคนออกแบบชุดแต่ละ บางครั้ง เก่าทีมงานนี่แหละ กับทีมงานของเขาเนี่ย ออกแบบกันเอง ออกแบบเองตัดเอง บางเทื่อคันเวลาบ่พอเขาอาจจะจ้างทีมทั้งนอกที่ให้เขาดีไซน์แล้วก็ส่งแบบมาให้เบิ่ง ครับ แล้วก็จ้างเขาเจ้าเป็นตัวแล้วก็เอามาส่ง แสดงว่าแค่ค่าชุดเนี่ยงานหนึ่งก็หลายล้านเป็นล้าน ครับหลายล้านอยู่ แม่นบ่ครับ หมดไปน้ำพวกนี้แหละ เพราะ เพราะว่าผมเห็นแบบชุดมันคือมันไม่ใช่แค่ชุดไงระเบียบวัฒนศิลป์เขาชุดแล้วเขามีแบบอุปกรณ์มีเครื่องประดับ ใช่ มีอุปกรณ์ถือมีพร็อพมีโน่นมีนี่ ครับแม่ แล้วที่นี่คือมันคือมันเบิดปีแล้วมันขายบ่ได้เนาะ เฮ็ดจังได๋ คือ ครับ เขาซื้อรถเขายังว่ามันเสื่อมมากเขายังขายได้เงินได้ทอง ขายมือสองได้ ครับ แต่ว่าชุดนี้มันขายบ่ได้เพราะว่าคือเขาก็ต้องได้บริจาคกับสถาบัน บริจาคไปเลย ครับ แต่ละปีพอใส่แล้วก็ ก็มีสถาบันในที่เขาจะอยากได้เพื่อจะเอาไปต่อยอดให้เด็กมีอาชีพหรือกิจกรรมได้ก็จะก็มาขอสินะ แล้วพ่อก็อันนี้คือเป็นนโยบายของ ครับ คณะอยู่แล้ว ครับเขาก็ โอ้ย ให้ ดีจัง ถ้าเป็นสถาบันเขาก็ให้ เพราะว่าจังไหนเขาก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว ครับแม่ แสดงว่าพ่อเปลี่ยนแบบชุดของคณะเนี่ยทุกปี ครับแม่นถึงบ่100%ก็อายุประมาณ 80%จังซี่นะคือบางชุดเราอาจจะตัดไม่ทัน ครับ เราอาจชุดเก่าที่สภาพดี ครับ ของปีที่แล้วมาอะแดปเพิ่มเติมมีหยังเข้าไปเขาก็ว่า โอ้อลังการนี่ดี อลังการนี่ดี เพลงของระเบียบวาทศิลป์เวลาไปโชว์อะครับพ่อสมมติในหนึ่งโชว์มันประกอบไปด้วยเพลงประเภทไหนบ้างพ่อ ก็คือก็เริ่มต้นก็คือลูกทุ่ง ลูกทุ่งอีสาน ลูกทุ่งอีสานลูกทุ่งภาคกลางก็มี ลูกทุ่งภาคกลางก็มี ลูกทุ่งอีสานก็มี ก็นับรวมว่ามันคือลูกทุ่ง ครับนับ อ่า ลูกทุ่งแล้วก็จะมาเพลงวัฒนธรรม ซึ่งบางครั้งก็เฮาก็แต่งเองบางครั้งเฮาก็เอาเพลงที่มันเป็นกระแสอยู่แล้วจังซี่ ครับ คือจังเกี่ยวกับน้ำโขงเกี่ยวกับพญานาคเกี่ยวจังซี่นะเฮาสิเอาประเพณีแต่ละ
พื้นที่ไม่ว่าจะเป็นทางผู้ไทย ครับ จังเสียหรือทางอีสานทางเหนือทางใต้บางทีเฮาก็เอามาเล่นบนเวทีเฮา เป็นเล่นในลักษณะเพลงลูกทุ่งบ่ครับหรือว่าเป็นหมอลำ เป็นโชว์ เป็นโชว์ ครับ อ๋อเกี่ยวกับพญานาคเขาก็สิมีพญานาคมาเล่นน้ำเล่นหยังสั่นจังซี่ ครับ ขอพรพญานาคก็มีพญานาคมาโพเกี่ยวกับแห่เทียนเขาก็สิมีประเพณีการแต่งกายอิหยังก็ตามสร้างของประเพณีแห่เทียน ครับ ของลำพูไทยเขาก็สิมีชุดที่มันเป็นเอกลักษณ์ของผู้ไทย ครับ ใส่จังไต่จังซี่เขาก็สิเอาชุดโนราชุดหยังมาประกอบในการนำเสนอเกี่ยวกับโนรา อ๋อของโนราเขาก็มี มีครับ อ๋อครับจังเหนือจังซี่เขาก็เอาแบบจังไดแบบที่ดูแล้วมันเป็นเรียกว่าศิลปะของเหนือจังซี่เขาก็เลือกมาโชว์บนเวทีเฮาแต่เฮาก็เลือกเพลงที่ว่าฟังแล้วมันสนุกจังซี่นะ แสดงว่าระเบียบวาทศิลป์ก็มีเพลงหมายถึงว่าเพลงของเจ้าของก็ส่วนหนึ่ง ครับ แล้วก็สิมีเอาเพลงที่อยู่ในกระแสนำ ครับ เอามาเล่น ครับ แล้วพ่อสมมุติมีลูกทุ่งมีเพลงโชว์มีหยังอีกหมอล หมอลำนี่คือหมอลำนี่ก็ในช่วงคอนเสิร์ตมันก็มี ำครับ หมอลำก็คือเป็นหมอลำเขาเรียกว่าลำเดินลำเพลินลำเต้ยจังซี่นะ มันต่างกันจังไดพ่ออธิบายให้ผมเข้าใจให้คนดูเข้าใจง่ายๆได้บ่ลำเพลินลำก่อนลำสิ่งลำเตยนี่ซุ่มจังซี่มันต่างกันจังไดพ่อ ก็ลำเพลินนี่ก็สิเป็นจังหวะแบบสนุกขึ้นมาหน่อย ครับ ลำเตยนี่ก็สิเป็นเขาเอิ้นเป็นเตยแบบเนิบๆจักหน่อยก็คือจังเช้าจันทร์กังโกเป็นเขาเอิ้นลำเตย สุดแท้แต่วาสนาชีวิตเกิดมาจังซี่ก็คือเอิ้นลำเตย ครับ ฮะ คันลำเพลินก็สิโอยเนาะนะก็สิเป็นลักษณะที่จังหวะมันแบบเร็วใส่ความเร็วใส่ความคล้ายๆแรปมันสิจังหวะแบบผู้หายใจท่านกับท่านวันเนาะ นี่แหละ แล้วเราล้ำก่อนเนี่ยพ่อ ลำก่อนนี่สิเป็นลำแบบลำพื้นล้ำรุ่นเก่า ลำรุ่นเก่า า ลำใส่แค้นแบบว่าคือแบบว่าปรบมือจังใส่ มีแคนหนึ่งหลังหนึ่งเขาเรียกอะไรหนึ่งเครื่องหนึ่งล มือแค่แมนแค่นึงแล้ว ำ ก็แล้วก็หมอลำ2 คน ครับ ครับเป็นเตยอีดีก็ตะกี้บางทีเตยใส่กล่องท่อมกล่องหยังซื่อจังซี่ ครับ นะครับ แต่ว่าก็เป็นลำลักษณะลำเหล่านิทาน ลำกรอน ครับ ลำกรอนจะเป็นคล้ายๆการเล่าเรื่อง แมน มีลำอย่างอีกพ่อลำสิ่งมีบ่บัดนี้ ลำซิงก็คือคำว่าซิงนี่ก็เป็นมันก็ ซ้ำลำเตย ซ้ำลำเตยเพราะว่าเป็นหยังคือว่าลำซิงเพราะว่าซิงนี่คือมันเกิดจากว่ายุคนั้นงานมันสู่พวกลูกทุ่งพวกสตริงบ่ได้ ครับ เขาเจ้าก็เลยคิดว่าเฮ็ดจังไดมันจังสิสนุกสนานคือจังสตริงคือจังคอนเสิร์ตจังซี่เขาเจ้าเลยเอาดนตรีสากลมาใส่ก็เลยกลายเป็นว่าเพิ่มความห่าวขึ้นมาจากมิแต่ก่อนที่แต่งขึ้นมาเขาเจ้าเอาก่อนตลาดมาใส่ ครับ แล้วก็มาใส่จังหวะให้มันเป็นสิ่งจังซี่นะ แล้วก็เครื่องดนตรีที่มันเป็นสากลขึ้น แมน ก็เลยกลายเป็นลำสิ่ง ครับ แสดงว่าลำสิ่งนี่ขันเฮ้า ก็เกิดจากหมอลำก่อนนั่นแหละ เป็นหมอลำกรที่ทำขึ้นมาเพื่อให้เกิดการร่วมสมัย ครับ ก็เลยกลายเป็นลำซิ่ง แมน สุดท้ายก็คือ นักร้องหรือดาราประจำคณะ ครับ ซุมือนี่คณะพ่อนี่มีดาวเด่นนี่มีจะค้นอหย่างจังไดครับ ของผู้ชายนี่ก็สิมี ครับ เพลงท็อปนาราก่อน ฮะ เนี่ยก็เกิดจากรายการชิงชาสวรรค์ อันนี้ก็ได้แสดงละครทางช่อง3ก็ได้แสดงอยู่ ครับ ครับแล้วก็เพลงนาเดียวพงศธรอันนี้ก็นักศึกษาจบปริญญาจากม่องบน ครับ ครับ ฮะ แล้วก็เพลงโบวัชระ ครับ แล้วก็มาเป็นเพลงนี้เป็นทั้งพระเอกเป็นทั้งดาวไล่ในวงใด โอ้เอาเป็นพระเอกได้เป็นดาวไล่ได้ ครับ เอาตะกี้พ่อเป็นเด็กได้ดาวได้หรือเปล่านี่พ่อเป็นพระเอก ก็คือถ่ายทอดให้เขาแล้ว แล้วก็สำหรับผู้หญิงก็สิมีนางเอกแต้วสุกัญญานี่ก็อยู่น้ำพอมาหลายปีแล้ว ครับ แล้วก็มีนางเอกแจนรัศมี อันนี้ก็ลาออกจากคู่มาเป็นนางเอก แล้วก็สิมีน้องปีใหม่ ครับ ปีใหม่เนี่ยตะกี้ก็เป็นนางเอกให้ไหมไทย ครับ ครับมาขอเรียนรู้ของระเบียบก็เลยได้เป็นนางเอกแล้วก็มีน้องนาราแน่นมีแกนปีที่ได้เอกกับ ก็มีแกน ครับ ครับ
ก็ได้มาเป็นดาวไล่หายุวงศ์ แล้วก็สิมีน้องลีน่าลูกครึ่ง ครับ ลูกครึ่งที่อยากเรียนรู้สืบสานวัฒนธรรมก็เลยมาได้มาขอศึกษา ครับ แล้วก็อีกคนก็คือน้องเต่าหยองซึ่งเกิดจากแดนเซอร์ อ๋อเต่าหยองนี่มาจากแดนเซอร์ จากแดนเซอร์ซึ่งไม่เป็นอะไรเลย เต้นก็บ่เป็นร้องก็บ่เป็น ครับ แสดงก็บ่เป็นแต่อาจจะอยู่โรงเรียนมันก็อีกรูปแบบหนึงเนาะ ครับ บัดนี้ก็หลังจากที่มาเป็นแดนเซอร์แล้วก็ปุ๊บมันก็เลยกลายอยู่มาเป็นในช่วงโซเชียลพอดีแล้วเจ้าก็เลยเอาไปตีตามFacebook TikTok ประมาณนั้นก็เลยกลายเป็นมีกระแสขึ้นมา ครับ ก็เลยกลายว่าคนก็เลยเริ่มจากคนบ่รู้จักคำว่าแดนเซอร์คือหยัง ครับ หรือแดนเซอร์มีหน้าที่แบบใดเอาไปมาสมัยนี้คนเลยมาโฟกัสแดนเซอร์หลายกว่าตัวหลัก เต่าหยองก็เลยเป็นค่อนข้างจะเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นที่รู้จักในของ ครับ คณะระเบียบ ครับผม แสดงว่ากสิมีพระนางตัวร้ายประมาณนี้ ครับ พ่อคัดจังใดครับว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้คือจังสิได้เป็นพระเอกเป็นนางเอกพระเอกกับนางเอกนี่คัดจากอีหยังพ่อเสียงละหน้าตาละแต่ว่านอกจากนั้นมันมีอีหยังอีก ก็มีความสามารถคือเรื่องเขาเรียกคาแรคเตอร์เนาะ ครับ เพราะว่าแต่ละเรื่องมันสิคาแรคเตอร์บ่คือกันพระเอกแบบโง่บ่พระเอกบู๊บ่พระเอกฉลาดบ่นางเอกโง่บ่นางเอกแจ๋นบ่ประมาณนี้เฮาสิเบิ่งก่อนว่าคนนี้สามารถเล่นบทนอกจากนางเอกโดนเขารังแกแล้วเป็นนางเอกอื่นได้บ่เฮาสิเบิ่ง หมายถึงคาแรคเตอร์เป็นแบบ แม่ แบบอื่นได้ไหม ครับบัดนี้พอที่ว่าเรื่องนี้นางนี่น่าจะเป็นนางเอกได้ไอ้นี่น่าจะเป็นพระเอกได้ไอ้นี่น่าจะเป็นกงได้พ่อก็สิเบิ่ง ครับ ก็คือให้ทุกคนลอง แต่ก็ต้องบอกว่าทุกคนห้ามบอกว่าเล่นไม่ได้ คือพอบ่ได้คาดหวัง 100% ครับ 50 60 70คือทุกคนสามารถเล่นเพราะว่ามันสามารถที่จะพัฒนาไปได้เรื่อยๆแต่ถ้าใครบอกว่าหนูเล่นบ่ได้ผมเล่นบ่ได้ก็คือเท่ากับว่าคุณปิดโอกาสปิดกั้นความสามารถปิดกั้นโอกาสตัวเอง ครับ แล้วพอกับบ่กล้าใส่อีกกันเขาว่าโอ๊ยผมเล่นบ่ได้ผมร้องบ่ได้ผมเฮ็ดบ่ได้ดอกคือกันผู้ใดปฏิเสธคำนี้ก็คือพอก็สิบ่ใส่อีก ถ้าโอกาสมาแล้วคว้าไว้ก่อน ครับ อย่าฝ่าบอกว่าเฮ็ดบ่ได้ ครับ คันบอกว่าเฮ็ดบ่ได้เฮาก็สิบ่กล้าใส่ แม่นแต่เขาบ่มีความมั่นใจมันก็เฮ็ดให้หมู่เขาแบบคือมันเสียผู้นึงมันเสียเบิดแม่นบ่ล่ะ ครับ คือทุกอย่างร้องไม่ได้คุณเล่นได้ก็ยังดีประมาณเนี่ย แล้วทุกวันนี้พ่อได้เล่นด้วยไหมครับ ตอนนี้คือมีร้องอย่างเดียวร้องเพื่อออกไปขอบคุณแฟนคลับ FC ครับ ที่เพิ่นก็อยู่ช่วงคอนเสิร์ต ครับ ตอนช่วงล่ำถามว่าพ่ออยากเล่นบ่พ่อก็อยากเล่นแต่ว่ากันพ่อไปเล่นเด็กน้อยก็สิบ่ได้เล่นบ่เนี่ยเพราะว่าคือตัวแสดงมันหลาย ครับ คือบางเรื่องต้องได้เปลี่ยน2พาร์ท ครับ ภาคแรกภาคเป็นหนุ่มผู้นี้ภาคได้ลูกได้เมียแล้วเป็นผู้นี้เพื่อให้เขาได้แสดงเบิดทุกคนน่ะนะ เปิดโอกาส ครับเปิดโอกาสแม่น สุดยอดอีหลีพ่อเปิดโอกาสให้คนหลุดใหม่ๆได้มา คือทุกคนมาถ้าออกจากพ่อไปทุกคนก็คือสามารถที่ว่าได้ใส่เข้ามาพระเอกหรือนางเอกได้เลยบ่เป็นว่าตัวประกอบซื่อ ครับ จังคนที่ออกจากพ่อไปก็สามารถไปต่อยอดได้ก็มีหลายวงหลายคณะบ่ว่าจะเป็นบอยสิริชัยหมอลำใจเกินร้อยบ่ว่าจะเป็นหมอลำเสียงวิหกนพพงศกร ครับ บ่ว่าจะเป็นพระเอกบูธจักรพันธ์หมอลำซ่านเราบันเทิงศิลป์ บ่ ว่าจะเป็นพระเอกแม่นจักรพันธ์หมอลำคนใจแฟน ครับ หรือบ่ว่าจะเป็นตลกพ่อก็ได้ไปตั้งวงกันเด้ บ่ สาเกตนครศิลป์ หมอลำ101แสดงว่าศิลปินเรานี่ก็คือเป็นศิลปินที่เคยอยู่คณะพ่อมาก่อน แมนคือออกจากพ่อแล้วเขาไม่เป็นลูกน้องออกไปแล้วสามารถ เป็นทำมาหากินได้เลย ต่อยอดสืบสานวัฒนธรรมเขาก็เอาคำที่พ่อบอกพ่อสอนที่พ่อชี้แนะเนี่ยไปต่อยอดในการที่สิบริหารแล้วก็สร้างสื่อสร้างเสียงให้กับวง พ่อถามอีกอย่างหนึ่งอยากรู้เลยพระเอกนางเอกไหมคืนหนึ่งเขาได้พวกมาไล่หลายป่ะ มันก็แล้วแต่ยุ โอ้ ค พ่อว่าขันพ่อบอกว่าสมัยพ่อนี่คันมันติดแบงค์นี่ก็โอ้ขึ้นละหลายแสนแล้วซุมือนี่พระเอกนางเอกระเบียบนี่เป็นไดได้พ่อ มันก็ตอนนี้ก็หลักพันหลักหมื่นก็มีอยู่แต่ถ้าวันสำคัญมันก็หลักแสนหลักล้านก็มี หลักล้านก็มี ครับจังพระเอกหลักห้องซั่นน่ะ คืนหนึ่งอะนะ คือวันสำคัญวันเกิดหรือ
ปีใหม่ยังสินะ โอ้ยพ่อผมไปฝึกน้ำพ่อเลย โอ้ยขึ้นหลักล้านไม่ต้องเห็นแล้วผมอะ โอ้สุดยอดดีๆแสดงว่าหมายถึงว่า มันก็เป็นน้ำใจที่แฟนคลับมอบให้กับเรา แมนคือมันไม่ใช่ว่าคนหนึ่งคนเดียวให้ไง ครับ มันเป็นบ้านหนึ่งอาจจะ 2,000 3,000 คน ครับ คนละ100 200รวมตัวกันจากน้อยก็เป็นมากกันบ่ล่ะ อ่า มันจะเป็นจังซั่นมันบ่มีว่าคนเดียวต้องไปเปย์หรือไปทุ่มเป็น ครับ แสนเป็นล้านมันบ่แม่นจังซั่น พ่อว่ามันคือเหตุผลอีหยังที่เฮ็ดให้ระเบียบวัฒนศิลป์มันฮิตปานนี้ความแตกต่างความโดดเด่นของระเบียบวัฒนศิลป์ที่แตกต่างจากหมอลำทั่วๆไปมันคืออีหยังครับ คือแต่ก่อนพอสิเป็นคือยังพอเคยบอกตั้งแต่ทีแรกเนาะพอพยายามที่พัฒนาพยายามอยากให้คนเห็นในรูปแบบที่มันไม่ใช่หมอลำหรือเป็นหมอลำอยู่แต่คือมีการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายหรืออุปกรณ์การแสดงจังซี่นะครับ พอพยายามที่แต่ละคนได้เห็นความแตกต่างจากว่าเป็นหมอลำในภาพที่คนจำ ครับ ในภาพที่คนจินตนาการว่านั่นคือน่าจะมีแต่คนรุ่นเก่ามีแต่คนแต่งตัวเฉยๆ มีแต่ผู้เฒ่า มีแต่ผู้เฒ่าประมาณนั้นวันนี้พ่อก็ได้คิดว่ามันเป็นนี่แหละคือเรานำเสนอในการไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การแต่งกายหรือการร้องการเล่นโดยเฉพาะเรื่องล่ำพ่อจะเน้นกับทุกคนตลอดว่าทุกคนต้องเข้าให้ถึงบทตีบทให้แตกให้คนอินกับบทบาทการแสดงกับหน้าที่ตัวเองที่ได้รับ ครับ พอสิเน้นอันนี้ตลอดเล่นในคนแบบว่าในเมื่อเบิ้งแล้วก็ประทับใจในบทบาทการแสดงฉากเดียวหรือครึ่งฉากต้องทำให้คนจำต้องให้คนคิดถึงให้ได้ประมาณนั้นน่ะ นี่คือความตั้งใจของเรา แมน ที่พอทำออกมามันเลยทำให้ระเบียบวัฒนศิลป์แตกต่าง ครับก็คือความตั้งใจก็อยากนี่แหละก็คืออยากให้คนทั้งโลก ให้รู้จักคำว่าหมอลำไม่ว่าจะเป็นในการถ่ายทอดรูปแบบจะไปแสดงสดหนาเวที ครับ สถานที่ตรงนั้น หรือเป็นสื่อภาพที่เผยแพร่ออกไปแล้วทำให้ทุกคนทั่วโลกอินแล้วก็มีความสุขเราก็เห็นความงดงามคุณค่าของคำว่าอาชีพหมอลำนี่แหละคือพออยากให้ทุกคนแบบว่าหมอลำเหรออยากให้คนรู้จักนะครับ อันนี้คือความประหมายของพ่อ ครับ สุดยอดดีๆระเบียบวัฒนศิลป์ผมได้ยินสื่อผมเบิ่งในคลิปผมบ่เคยได้มีโอกาสไปเบิ่งต่อหน้าต่อตา แต่ว่าพ่อน้องทีมงานบอกว่าพ่อให้เกียรติ ครับ มาเว้าให้ฟังนี่โอ้ยผมดีใจครับ ครับ ขอบคุณหลายๆครับพ่อ พ่อ ขอบคุณอีหลีขอบคุณจากใจแล้วก็ขอบคุณที่เฮ็ดให้หมอลำบ้านเฮามันสวยงามปานนี้เนาะพ่อเนาะ พ่อก็ดีใจนะที่ว่ามียังมีสื่อแล้วก็มีหลายๆคนหลายช่องทางที่อยากนำเสนอคำว่าหมอลำคือมันก็เท่ากับว่าช่วยการส่งเสริมเนาะ ครับ ยกระดับช่วยการส่งเสริมคือบางคนบางกลุ่มก็อาจจะไม่รู้ยังทั้งแฟนคลับเฮา FC เฮาช่องเฮา ครับ อาจจะบ่รู้จักหมอลำ ครับ แต่ในเมื่อรายการนี้นำเสนอไปพออาจจะได้แบบว่ามี FC มีแฟนคลับเพิ่มขึ้นมา ครับ เราเพิ่นก็สิได้มองเห็นว่าหมอลำคืออีหยังหมอลำมันม่วนจังซี่ติมันดีจังซี่ติจังซี่นะก็เลยกลายเป็นว่าเรายินดีและดีใจที่หน่วยงานหรือสื่อต่างๆ ที่จะนำเสนอคำว่าหมอลำให้คนที่ยังไม่รู้ ครับ ให้อีกหลายๆกลุ่มที่ยังบ่เคยหันหน้ามาเบิ่งหมอลำเลย ครับ ให้ได้เข้ามาฟังมาเบิ่งแหน่ประมาณนั้น ผมว่าต่อไปต่อกันนี้แล้วพ่อเฮ็ดเป็นเขาเรียกอะไรนะ ระเบียบวาทศิลป์เฟสติวัล มีวงพ่อเด้อแล้วมีแบบว่ามีศิลปินรับเชิญมาเป็นดาราเป็นศิลปินแนวอื่นมาแต่วงพ่อเป็นหลักแล้วเป็น FC มาเบิดเด้อระเบียบวาทศิลป์เฟสติวัลพ่อคือคัก แต่ว่าขอบคุณครับพ่อเอขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆโอ้ยดีใจครับขอบคุณครับ